สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นสูง2เนาะเป็นคลิปทบทวนก่อนสอบไฟนอลพาร์ท1ก็พาร์ทนี้เนี่ยก็จะเป็นพาร์ทของอาจารย์จิราเนาะซึ่งเราเรียนกันทั้งหมดประมาณกี่เรื่องครับหลักๆแล้ว3เรื่องนะเดี๋ยวเรามาดูพรีวิวกันหลักๆเรียนที่เราเรียนกันเนี่ย3เรื่องเนาะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องการรับรู้รายได้ตามสัญญาก่อสร้างและการขายอสังหาริมทรัพย์ก็คือเป็น construction แล้วก็ real estate นั่นเองซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องหลักเลยของสอบไฟนอลนี้เนาะโดยที่เราจะพูดกันวันนี้เราก็อาจจะมาทบทวนนิดนึงว่า5 step model เนี่ยซึ่งเราเรียนไปแล้วก่อนมิดเทอมเนี่ยในเรื่องการรับรู้รายได้เนี่ยตามอะไรครับตาม TFRS เบอร์15เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วมันจะมีบางคำศัพท์ที่เรามา recap กันอีกทีนึงเพื่อจะได้ไปต่อได้นะครับแล้วเรื่องจังหวะการรับรู้รายได้เนี่ย overtime กับ point in time เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันมากขึ้นแล้วว่าเรามีวิธีการทางบัญชียังไงใน overtime กับ point in time นะครับแล้วตัวที่เราจะเน้นหลักจริงๆเนี่ยระหว่าง construction กับ real estate เนี่ยเราขอเน้นที่ตัว construction เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีดีเทลการคำนวณที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับวิธีคำนวณเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าวิธีอะไรบ้างเนาะมันจะมีเนี่ย progress หรือว่า cost recovery เป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วต้นทุนที่เกี่ยวข้องเนี่ย related cost เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะที่ต้องมาคำนวณตัวอย่างการคำนวณตัวนี้เป็นตัวหลักเลยที่จะเน้นกันในวันนี้เดี๋ยวจะมาทำกันให้ฉ่ำเลยนะครับและขั้นตอนทางปฏิบัติและการบันทึกบัญชีโอเคเดี๋ยวอันนี้มาเสริมตอนหลังเนาะแต่ตรงการบันทึกบัญชีจริงๆเราไม่เน้นมากเน้นจริงๆหลักคือคำนวณก็คือโจทย์หลักของเราในการที่พวกเราจะเรียนบทนี้คือเราต้องสามารถที่จะรู้ได้ครับคำนวณได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยจากสัญญาเนี่ยต้นทุนที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยฉันจะต้องรับรู้ได้แล้วต้นทุนเท่าไหร่เนาะอันนี้คือหัวใจหลักของสิ่งที่เราเรียนในเรื่องนี้ส่วน real estate นะก็คล้ายๆกันเนาะก็คือดูที่ว่าต้นทุนเกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนในการปฏิบัติการบันทึกบัญชีตัวอย่างคำนวณแต่เนี้ยอาจจะไม่ได้ลงลึกมากแค่ตัวอย่างแนวทางเฉยเพราะว่าตัวเนี้ยดีเทลจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่ามันขึ้นอยู่กับหน้างานมากกว่าเนาะตัวนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานครับสำหรับ real estate นะเอาแค่คอนเซปต์ทีนี้ครับก็ได้เป็นบทใหญ่สุดเนาะคือเรื่องการรับรู้รายได้เกี่ยวกับตัวก่อสร้างและการขายอสังหาริมทรัพย์ทีนี้อีก2เรื่องครับจะเป็นเรื่องเล็กก็คือจะเป็นเรื่องของ TFRS for NPAE ซึ่งเราขอเรียกว่า NPAE นะชอบเรียก NPAE NPAE เนี่ยก็คือที่ผ่านมาเราจะเรียนเป็นแบบเป้ตลอดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรามาเรียนกันบ้างว่าถ้าเป็นกิจการที่เป็น NPAE ก็คือเป็นกิจการที่ทำไมครับไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะเนี่ยเขามีมาตรฐานการรายงานทางการเงินเนี่ยอีกชุดหนึ่งเนาะวัตถุประสงค์เนาะที่เขามีมาเพื่ออะไรแล้วกิจการที่ใช้เนี่ยมีไหนบ้างเนาะแล้วก็จะมาดูข้อแตกต่างกันว่าระหว่าง NPAE กับ PAE เนี่ยที่เราเรียนมาตลอดเนี่ยมันมีเรื่องไหนบ้างที่วิธีการทำบัญชีแตกต่างกันโดยเอาเป็นตัวหลักๆพอเนาะและสุดท้ายครับคือเรื่อง NFP คือ not for profit นะก็คือเป็นกิจการที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะอันเนี้ยเราก็จะมาดูกันแบบคร่าวๆแบบอันเนี้ยเล็กสุดและเรื่องเนี้ยเล็กสุดเนาะก็คือจะดูแค่ว่าวัตถุประสงค์เขามีกิจการพวกเนี้ยเขามีขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับแล้ว Fund Accounting เนี่ยการบัญชีกองทุนคืออะไรเนาะแล้วก็ Reporting การรายงานเขาจะรายงานแบบไหนได้บ้างอันนี้เอาแบบคร่าวๆก็แปลว่าอะไรครับวันนี้เห็นภาพใหญ่เนาะของเนื้อหาของส่วนของอาจารย์จิราใช่ไหมครับว่าเนื้อหาหลักจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่อะไรครับเรื่องการรับรู้ได้ตามสัญญาก่อสร้างและการขายอสังหาริมทรัพย์เนาะส่วน NPA กับ NFP ก็เป็นเรื่องเสริมเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทีละเรื่องกันเลยนะครับอันดับแรกก่อนเนาะเราขอทบทวนนิดนึงครับว่า5 step model ใน TFRS เบอร์15เนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนครับ5ขั้นตอนใช่ไหมอันดับแรกคือต้องทำไมครับระบุสัญญาเนาะระบุ contract อันดับต่อมาคืออะไรระบุ PO คือ performance obligation ต่อมาคืออะไรครับระบุราคาของรายการคือ transaction price ต่อมาคืออะไรครับ allocate transaction price และสุดท้ายคืออะไรครับ recognize revenue คือรับรู้รายได้นั่นเองโอเคแต่นี้เราคงไม่ได้มาทบทวนทั้งหมดเนาะเราทบทวนแค่ตัวที่มันเป็นคำศัพท์สำคัญอย่างคำว่าอะไรครับ PO เนี่ย performance obligation นะคือภาระผูกพันที่ต้องปฏิบัติถูกไหมทีเนี้ย PO ครับการที่ทุกนี้ว่าสินค้าหรือบริการที่ต้องส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเซตเนี่ยเราอยากรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเราถือว่ามีกี่ PO กันแน่มีกี่ภาระการที่เราจะสามารถพูดได้ว่าไอสินค้าหรือบริการ2อย่างเนี่ยมันเป็นคนละ PO กันนะมันต้องมีเงื่อนไข3อย่างถูกไหมครับอันดับแรกเลยคือมันต้อง dependent กล่าวคือมันต้องไม่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเช่นเราบอกว่าอะไรครับคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยมันต้องใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เท่านั้นนะมันต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรครับอันเนี้ยถือว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถูกไหมเป็น independent ถ้า independent ก็แปลว่าเป็น PO เดียวกันถูกไหมทีนี้ต่อมาการ transfer เนี่ยเราสามารถที่จะโอนได้ไหมว่าเราในฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายผู้ขายหรือผู้ให้บริการเนี่ยสามารถที่จะแยกกันโอนได้ไหมถ้าแยกกันไม่ได้อันนี้ก็ถือว่ามันไม่ใช่คนละ PO และสุดท้ายคืออะไรครับอันเนี้ยลูกค้าเขาสามารถได้ประโยชน์ทันทีเลยไหมความหมายเขาว่าทำที่อื่นก็ได้ที่เราเขียนตรงนี้คืออะไรครับหมายถึงว่าเช่นอย่างที่บอกสมมติเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยมันต้องติดตั้งสายอะไรครับสายดินใช่ไหมไม่งั้นไฟช็อตแป๊ดๆถูกไหมอย่างเงี้ย
เขาสามารถที่จะติดตั้งที่อื่นได้ไหมถ้าเขาทำได้โอเคอันนี้ก็สามารถอาจจะแยกเป็นคนละ PO ได้ยกเว้นว่ามันมีการล็อกไว้เลยว่าไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นที่คุณซื้อจากเราเนี่ยนะคุณต้องติดตั้งสายดินกับเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการจะเป็นคนละ PO ได้เนาะอย่างที่บอกทั้ง3อันเนี่ยมันต้องแยกจากกันความหมายคือไม่ใช่พูดผิดขออภัยครับสร้าง3อันเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นพร้อมกันถ้าขาดอันใดอันหนึ่งแสดงว่านั้นเป็น PO เดียวกันทีนี้ถามว่าเราพูดตรงนี้ทำไมใช่ไหมครับในสัญญาตัวก่อสร้างกับการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยมันคล้ายกันเนาะคือตัวสินทรัพย์ที่ขายเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพวกห้องพวกตึกตรงเนี้ยถูกไหมครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ทีนี้ว่าตัว construction เนี่ยชื่อเขาบอกแล้วแสดงว่าเราเป็นคนไปก่อสร้างให้เขาแต่ real estate นะเป็นเราเป็นคนที่ขายตัวสินค้าสำเร็จรูปให้เขาแล้วคือพวกนี้คือเราไม่ได้เป็นคนสร้างเองเนาะแต่เราขายห้องขายอาคารให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็น construction เนาะเช่นเราสร้างบ้านให้ลูกค้าเนี่ยคงไม่มีบอกว่าคุณสร้างแค่บ้านให้เราก็พอนะเดี๋ยวตัวห้องน้ำห้องนอนห้องอะไรเนี่ยไม่ต้องทำนะอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีถูกไหมครับเพราะงั้นโดยหลักแล้วเนี่ย construction เนี่ยอาจจะมักเป็น PO เดียวก็ได้แต่ถ้าเป็น real estate เนี่ยบางทีเราแยกขายเนาะแยกขายห้องชุดห้องส่วนกลางไอ้แบบเนี้ยจะถือว่าเป็นคนละ PO แล้วยังจำได้ใช่ไหมครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมากกว่า1 PO เนี่ยไอการรวยได้เนี่ยเราต้องมีการ allocate ในสเต็ปที่4แต่ทีนี้ก่อนจะไปสเต็ปที่4เนี่ยก็ต้องดูสเต็ป3เนาะคือคำว่าอะไรครับคำว่า transaction price transaction price เนี่ยก็คือราคาของรายการถูกไหมซึ่งถ้าเราไปดูนิยามเขาบอกว่าอะไรมันคือมูลค่าเนาะของสิ่งตอบแทนที่เราคาดว่าจะได้รับโดยต้องค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะไม่มีการกลับรายการความหมายก็คือเช่นฉันทำสัญญากับคุณเนี่ยฉันมั่นใจว่าฉันจะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่านี้ทีนี้ว่าโดยหลักนะครับมันก็มักจะเป็นตัวราคาของสินค้าหรือบริการนั่นแหละแต่ทีนี้บางครั้งอ่ะมันไม่เป็นราคาสินค้าและบริการเพราะอะไรครับมันมีปัจจัยอื่นเนาะถ้าจำกันได้เช่นพวกอะไรครับ variable consideration ถูกไหมสิ่งตอบแทนผันแปรเงี้ยหรือว่าอะไรครับหรือว่า consideration payable ไอ้พวกเนี้ยยังพอจำได้ไหมครับอย่างคำว่า variable consideration เนี่ยตรงนี้หมายความว่าอะไรครับสิ่งตอบแทนที่มันจะมีโอกาสผันแปรไปในอนาคตเช่นสมมุติเราบอกว่าถ้าฉันทำงานก่อสร้างเสร็จภายใน1 ปีเงี้ยฉันจะได้โบนัสเพิ่มเท่านี้ถ้าฉันทำเสร็จภายใน2 ปีจะได้เท่านี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนึกออกไหมครับไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า variable consideration ก็คือมันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคตเนาะทีนี้ก็ต้องมีการมาทำไมมีการมาคาดหมายกันว่าแล้วไอ้คาดหมายตรงเนี้ยจะเป็นเท่าไหร่ดีเช่นสมมติผลตอบแทนเนี้ยเราคาดว่าผลตอบแทนที่มันเป็นตัวผันแปรที่มันไม่แน่นอนเนี่ยสรุปแล้วเราคิดว่าเราจะได้เท่าไหร่กันแน่ใช่ไหมครับซึ่งวิธีหลักมันอาจจะมี2 วิธีเนาะที่เราเรียนกันก็คืออะไรครับถ้าเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มากมีหลายซีนาริโอที่เกิดขึ้นได้เช่นมี3 เคสอย่างเงี้ยไอ้แบบนี้เราใช้วิธีอะไรครับ expected value เนาะก็คือวิธีค่าคาดหมายอย่างเช่นเลยครับอย่างเช่นว่าโอกาสที่จะได้โบนัส100,000 บาทเนี่ยมีอยู่60%โอกาสที่จะได้โบนัส50,000 บาทมีอยู่20%โอกาสที่จะไม่ได้เลยเงี้ย20%ถูกไหมเราก็มาบวกกันเพื่อจะหาค่าคาดหมายนั่นเองไอ้ตัวเนี้ยก็ถือเป็นอะไรครับสิ่งตอบแทนผันแปรที่เราต้องบวกเข้าไปในราคาของรายการด้วยสมมุติว่าเงินสดเนี่ยเราได้แน่ๆอยู่แล้ว1,000,000 บาทถูกไหมแต่ตรงส่วนที่เหลือเมื่อกี้เนี่ยเป็นสิ่งตอบแทนที่มันผันแปรคือมันมีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นสมมติเราคำนวณมาสมมตินะครับคำนวณมาได้คำนวณค่าหมายมาได้50,000แสดงว่าไอราคาของรายการจริงๆมันต้องเป็น1,000,000 บวก 50,000ถูกไหมครับก็เป็น1,50,000เนาะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยก็มีวิธีหนึ่งถูกไหมครับก็คือวิธี most likely amount เป็นวิธีที่ทำไมมันมีแค่2 เคสถูกไหมครับคือได้กับไม่ได้เช่นอะไรครับชนะหรือแพ้คดีเงี้ยคือมันไม่มีเสมอเนาะถูกไหมครับมันมีแต่แพ้ชนะแต่ถ้าวิธีนี้ครับเราต้องค่อนข้างมั่นใจเลยว่าอะไรครับโอกาสที่มันเกิดอีกทีนึงต้องสูงมากๆเช่น80%อย่างเงี้ยโอเคแล้วก็รับรู้เต็มจำนวนไปเลยไม่ต้องไปคูณในเปอร์เซ็นต์เลยแล้วถูกไหมครับอันนี้ประมาณนั้นเนาะทีนี้นอกจากตัวนี้ก็ยังมีเลยครับ consideration payable ถ้าจำได้ก็คืออะไรครับสิ่งที่เราจ่ายแทนลูกค้าเช่นสมมุติค่าโอนห้องเนี้ยเราจ่ายให้นิติบุคคลอื่นแทนลูกค้าคือพูดง่ายๆสิ่งนี้สิ่งลูกค้าต้องจ่ายหรือตัวอย่างเช่นเลยครับประกันภัยชั้น1ฟรีเงี้ยที่เราเป็นคนอะไรครับจ่ายให้บริษัทประกันแทนลูกค้าเงี้ยไอ้แบบนี้ถือว่าเป็น consideration payable คือต้องเอาไปหักออกจากราคาของรายการถูกไหมครับเช่นอะไรครับรถยนต์1,000,000 บาทเนาะจ่ายค่าประกันชั้น1 20,000 บาทจ่ายให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเราต้องหักออกแปลว่าราคารายการจริงๆมันต้องเป็นแค่980,000นอกจากนี้ก็ยังมีอีก2ตัวแต่เราขอไม่เน้นมากคืออะไรครับเป็นอะไรครับ non cash consideration นะคือเป็นสิ่งตอบแทนที่ไม่ใช่เงินสดไอ้ตรงนั้นก็ได้อย่างอื่นมาบวกด้วยเนาะบวกเข้าไปด้วยถ้าเรามีสิ่งนั้นได้มาโดยที่อะไรครับใช้ตัว fair value ของสินทรัพย์นั้นโอเคมาบวกเข้าไปหรือตัวอะไรครับ financing component คือถ้าเกิดว่า
มันมีตัวที่เป็นต้นทุนทางการเงินเนี่ยอย่าลืมแยกออกมาแต่เอาตรงนั้นโอเคเราไม่เน้นเนาะเน้นแค่พวกนี้พอสิ่งที่เรากำลังจะบอกตรงนี้คืออะไรครับเรากำลังจะแค่จะบอกให้รู้ว่าสำหรับสัญญาพวกก่อสร้างแล้วที่มันเป็นสัญญาแบบมีระยะเวลาเนี่ย transaction price ของเราสามารถเปลี่ยนได้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ย transaction price ของฉันเนี่ยต้องเป็น1 ล้านบาทตลอดจนจบสัญญา no มันเปลี่ยนได้ถูกไหมครับบางทีจะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงเนี่ยมันเป็นไปได้เนาะทีนี้ตัวต่อมาเนี่ยที่เป็นคีย์เวิร์ดที่สุดเนี่ยที่จะเน้นเนี่ยครับคือสเต็ปที่4เราขอไม่พูดมากนะเพราะสเต็ปที่4เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเรื่อง allocate ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากัน allocate ก็แค่ทำไมครับถ้าเรามีมากกว่า1 PO เนาะเราก็ตัว transaction price เต็มเนี่ยมา allocate กันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันซึ่งก็คือเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนั่นแหละใช่ไหมครับแต่ตัวที่จะเน้นจริงคือเรื่องอะไรครับเรื่องของสเต็ปที่5เนาะเรื่องของการ recognize revenue ว่ามันมีจังหวะในการรับรู้ได้2แบบแรกก็คือ overtime แบบที่2คือ point in time overtime เนี่ยคือทำไมครับทยอยรับรู้ซึ่งตามมาตรฐานเบอร์15เนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันมี3เคสถูกไหมครับที่จะรับรู้ overtime ได้อันดับแรกคืออะไรครับลูกค้าได้ประโยชน์ทันทีเช่นพวกสัญญาบริการทำความสะอาดอย่างเงี้ยอันนี้คือลูกค้าเขาสามารถที่จะได้ประโยชน์ทันทีถูกไหมครับอันต่อมาคืออะไรครับลูกค้าทยอยได้ประโยชน์เช่นอะไรครับเข้าขายเต็มๆที่จะพูดกันวันนี้คือสัญญาก่อสร้างอยู่ในเคสเนี่ยนะครับและสุดท้ายก็คือเขาจะใช้คำว่า no alternative use หรือจะเรียกว่า specialize ก็ได้ก็คือหมายถึงว่าสินค้าหรือบริการตัวเนี้ยมันถูก customize มาพิเศษเพื่อให้ลูกค้าคนนี้โดยเฉพาะหมายความว่าทำไมครับถ้าลูกค้าคนนี้ไม่เอาเนี่ยเราไปขายให้คนอื่นได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่3เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง3กลุ่มเนี่ยมาตรฐานบอกว่าให้คุณรับรู้ด้วยแบบ overtime คือทยอยรับรู้ตาม progress ความสำเร็จของงานเช่นเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่า transaction price คือ10 ล้านบาทเนาะแล้วเราบอกว่าเฮ้ยในงวดเนี้ยเราทำงานเสร็จไปแล้วทั้งหมดเนี่ย30%ไอ้แบบนี้ครับแปลว่ารายได้ที่ต้องรับรู้จริงๆอ่ะคือเท่าไหร่ครับก็คือ30%คูณเท่าไหร่นะ10 ล้านใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้นี้ก็คือ3 ล้านบาทนั่นเองอะไรทำนองนี้นะครับแต่ถ้าคุณไม่เข้าใน3กลุ่มนี้เลยก็รับรู้ตาม point in time นะครับก็คือรับรู้เมื่ออะไรเมื่อเราโอนสินค้านั้นหรือบริการให้แก่ลูกค้าแล้วนั่นเองนะครับซึ่งที่เราจะพูดกันเนี่ย construction เนี่ยมันจะเป็น overtime นะครับส่วน point in time เนี่ยมันมักจะเป็นตัว real estate เนาะมักจะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเสมอไปเพราะ real estate บางกรณีครับเขาอาจจะมีการ specialize ให้ลูกค้าเช่นคอนโดเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าเขาจะทำไงก็ได้ให้ทำไมครับให้มันมาเข้าข้อนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทยอยรับรู้ได้ก่อนโดยที่เขาไม่ต้องไปรอรับรู้ได้ทีเดียวตอนสุดท้ายคือพูดง่ายอยากรีบรับรู้ได้นั่นแหละไว้ง่ายนะครับนั่นก็แปลว่ามาตรฐานเขาพิเฟอร์ให้เลยครับเขาพิเฟอร์ให้เราดูนี้ก่อนเนาะถ้านี้ไม่เข้าเลยค่อยไปดูอันนี้ทีนี้ครับเดี๋ยวจะมาเข้าสู่เรื่องของ construction กันแบบจริงจังขึ้นแล้วเนาะทีนี้ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเสริมนิดนึงว่าโดยหลักครับถ้าเราจำมาได้ที่เราเรียนมาในบัญชีต้นทุนเนาะตอนปี2 เทอม 1เวลาต้นทุนเกิดขึ้นครับต้นทุนที่เป็นตัว product cost เนี่ยคือต้นทุนผลิตภัณฑ์เนาะมันจะมีหลักๆคือ3กลุ่มหลักก็เป็น DM DL แล้วก็ MOH OH อะไรพวกนี้นะครับแล้วพอเราเบิกเข้างานปุ๊บมันจะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น work in process ถูกไหมครับคือเป็นงานระหว่างทำแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บกลายเป็นอะไรครับ finish good ก็แปลว่าพวกนี้อยู่ในกลุ่มสินทรัพย์อยู่นะครับสินทรัพย์อยู่เพราะให้ประโยชน์ได้อยู่แต่พอเราขายปุ๊บก็ถูกตัดไปเป็นอะไรครับตัดไปเป็นคอร์คูโซคือเป็นต้นทุนขายเนาะคือหมดประโยชน์แล้วซึ่งถ้าเป็นในเรื่องนี้ครับในเรื่องของ construction เนี่ยจาก DM DL OH เนี่ยมันจะข้ามมาที่คอร์คูโซเลยนะครับความหมายก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะกลายระหว่างที่เราทำนะครับมันจะกลายเป็น construction in process ของลูกค้าจริงๆมันก็คือ work in process นั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อมันเข้ากับบริบทมากขึ้นเนาะก็เป็น construction in process แล้วตรงนี้ครับตัวคอร์คูโซเนี่ยเราอาจจะใช้ชื่อบัญชีว่า construction expense ก็ได้แต่โดยความหมายมันคือความหมายคล้ายๆกันนะครับเพราะเราถือว่าคอนโทรลตรงนี้เราโอนกับลูกค้าแล้วเพราะลูกค้าที่บอกครับทยอยได้รับประโยชน์ทยอยโอนไปจากการก่อสร้างตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเสร็จโอเคนะครับทีนี้ต่อมาครับแล้วก็มาสรุปแล้วนะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นอะไรครับถ้าเป็น construction เนี่ยมักจะเป็น overtime แต่ถ้าเป็น real estate มักจะเป็น point in time ทีนี้ที่เราบอกว่าเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะมีวัดได้2วิธีกลุ่มหลักๆก็คือวิธี input กับ output input คือวัดสิ่งที่ใส่เข้าไปนะครับซึ่งมันมีได้หลายแบบเช่นอาจจะเป็นเรื่องของเวลาก็ได้นะครับเรื่องทรัพยากรก็ได้เรื่องต้นทุนเช่นเราคาดว่าเฮ้ยฉันต้องใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย5,000 ชั่วโมงเนี้ยแล้วฉันก่อสร้างทำไปแล้ว 1,000 ชั่วโมงแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่สำเร็จคือเท่าไหร่ครับ
20%อย่างเงี้ยหรือจะเป็นวิธี cost to cost basis คือต้นทุนอย่างที่บอกครับต้นทุนซึ่งตัวเนี้ยว่าเราใส่ต้นทุนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นตัวที่จะมาพูดถึงกันส่วนวิธี output เนี่ยครับวัดจากอะไรครับวัดจากมันจะง่ายกว่าวัดจากตัวงานเลยเช่นอะไรครับตึก10ชั้นอย่างเงี้ยเนาะ output คือครับสมมติทำเสร็จแล้วชั้นหนึ่งแปลว่าเสร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ1จาก10คือ 10%ถูกไหมครับแต่ทีนี้ว่า output เนี่ยมันมีข้อเสียคืออะไรครับข้อเสียก็คือว่าบางอย่างเนี่ยมันเหมาะสมไหมเช่นอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยเรื่องตึกนะครับคือเราถามว่าตึก10ชั้นเนี่ยทุกชั้นมันเท่ากันไหมครับมันก็ไม่น่าเนาะโดยเฉพาะชั้นแรกเนี่ยกว่าจะวางเสาเข็มกว่าจะคือพวกนี้ว่าก้าวแรกมันยากสุดเสมอถูกไหมครับสำหรับตึกเนาะแล้วก็หลายเรื่องในชีวิตเราด้วยคือก้าวแรกมันยากที่สุดเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็มองว่าเอาพุทมันก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับอินพุตอาจจะได้ละเอียดกว่าแต่อย่างไรก็ตามอินพุตเนี่ยถามมันเหมาะสมทุกกรณีหรือเปล่าครับคำตอบก็เปล่าเนาะบางกรณีเนี่ยอินพุตอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้เพราะอะไรครับบางทีเนาะมีความแบบเหลี่ยมจัดคือแบบข้อมูลเนี่ยใส่ต้นทุนมันเหมือนใส่ไปเยอะแล้วเพื่ออะไรครับเพราะว่าถ้าใส่ไปเยอะกว่าเนี่ยเหมือนต้นทุนมันได้รับรู้เร็วขึ้นน่ะถูกไหมครับเพราะว่าเหมือนโปรเกรสมันไปเยอะแล้วทั้งนั้นจริงมันยังไปไม่เยอะก็เลยเขาแนะนำว่าจริงแล้วเนี่ยออดิเตอร์นะครับที่เป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาก็จะชอบให้ input เนี่ยที่เป็นวัด progress เนี่ยอาจจะมีบุคคลที่เป็นอิสระจากเราคือเป็น third party อย่างเงี้ยเข้ามาวัดก็อาจจะเชื่อใจมากกว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนนะครับสมมุติว่าเขาวัดด้วยวิธีที่มันถูกต้องทั้งคู่นะคนหนึ่งได้ 25% อีกคนได้ 30% ถามว่าเราควรจะเชื่อใครดีคำตอบก็คือเราควรจะต้องเอาคนที่เป็น 25% ก่อนถามว่าทำไมครับเพราะว่า 25% เนี่ยถือว่า progress มันได้น้อยกว่าถูกไหมถ้าน้อยกว่าก็แปลว่ารายได้ที่รับรู้มันจะยังไม่เยอะเกินไปคือพูดง่ายๆว่าเรากลัวรับรวยได้เร็วเกินไปถูกไหมถ้าจำกันได้หลักของเรากลัวรับรวยได้เร็วเกินไปก็เลยทำไมครับชะลอนิดนึงเอาไว้แบบนี้ดีกว่าเอาตัวที่น้อยกว่าไปก่อนนะครับทีนี้ว่าเรื่องตรงนี้ครับในการวัด progress เนี่ยถ้าเราสามารถวัดได้น่าเชื่อถือเราใช้ progress เลยทีนี้ครับสูตรสำคัญที่สุดของตัวเนี้ยมาแล้วเขาบอกว่ารายได้สะสมเนี่ยครับสูตรตัวนี้เนาะมันโดยการเอาต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงสะสมนะครับ incur to date ก็คือto date ไปด้วยคือสะสมเนาะหารด้วยเลยครับ recent estimate total cost ก็คือเป็นต้นทุนคาดการล่าสุดที่คาดว่าต้องใช้ทั้งหมดคูณด้วย contract price ซึ่ง contract price ในที่นี้ก็คือ transaction price นั่นแหละครับแต่ในบทเนี้ยในบริบทนี้เราชอบใช้คำนี้มากกว่าแค่นั้นเองจริงๆคือคำเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณวัด progress ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยให้ใช้วิธี cost recovery ก็คือให้รับรู้ได้ไม่เกินค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะเพราะตรงนี้มันจะง่ายกว่าเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้จะยากกว่านะครับทีนี้ตัวอย่างคืออะไรบ้างเราว่านะก่อนจะไปตัวอย่างนิดนึงครับขอดูต้นทุนที่เกี่ยวข้องก่อนได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจำมาได้เนาะต้นทุนเนี่ยใน contract cost เนี่ยมันแบ่งได้เป็น3กลุ่มใช่ไหมครับตามเบอร์15เนาะก็มีอะไรบ้างครับอันดับแรกก็คือเป็น incremental cost incremental cost เนี่ยเช่นอะไรบ้างตรงนี้เขาหมายถึงอะไรหมายถึงตัวต้นทุนในการทำให้ได้มาซึ่งสัญญาณนั้นคือพูดง่ายว่าถ้าคุณไม่มีต้นทุนเนี่ยสัญญาที่คุณเกิดไม่ได้นะครับอันต่อมาคืออะไรครับ cost to fulfill คือต้นทุนที่มันทำให้งานนี้เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นพวกอะไรครับพวก period cost ไปทีนี้เราจะบอกงี้ครับเราจะบอกว่าไอ้2กลุ่มแรกเนี่ยอันเนี้ยมันถือเป็น product cost อย่าง incremental cost เนี่ยเช่นอะไรบ้างครับ commission บางคนจะบอกcommission มันเป็น S&A ไม่ใช่เหรอมัน period cost นี่แต่อย่างนี้ครับในที่เรามองอย่างนี้เราไปถึงว่าเป็นต้นที่บอกอะถ้าเราไม่มี commission ตัวนี้สัญญานี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนึกออกไหมครับรวมถึงพวก agenda ต่างๆด้วยในค่าในหน้าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยตัวแทนต่างๆนะครับพวกเนี้ยถือเป็น product cost แล้วในการรับรู้ได้ตามวิธี cost to cost basis เนี่ยครับสิ่งที่เราสนใจเฉพาะ product cost เท่านั้น period cost เราเมินไปนะครับคือเกิดเท่าไหร่ก็รับรู้ตามนั้นไปไม่มีอะไรเนาะทีนี้มาดูตัวอย่างนึงที่มันมีบางกรณีที่ต้องพิจารณาบางอันครับอันแรกเนาะ unapplied material หมายความว่ายังไงหมายความว่าวัตถุดิบที่ยังไงครับเราซื้อมาแล้วหรือว่าค่าแรงไม่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้เบิกเข้างานสมมติเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าเราซื้อวัตถุดิบมาเท่าไหร่ 4,000โดยเราคาดการณ์ว่าต้นทุนทั้งหมดเนี่ย period cost ทั้งหมดเนี่ยคาดการณ์ไว้เนาะคาดการณ์ไว้ว่า 10,000 แต่เราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าในเนี้ยมันยังมีอยู่500นะที่ยังไม่ได้เบิกเข้างานนะครับก็แปลว่ามันยังไม่เข้างานถูกไหมก็แสดงว่าในนี้ครับ
progress ที่เราวัดได้จริงมันเป็นงี้ครับมันจะกลายเป็น 4,000 แล้วก็ลบ 500 หารด้วย 10,000 หน่วงไหมครับพวกนี้คือชะลอก่อนเพราะงั้นเปอร์เซ็นต์มันตรงนี้มันจะได้เท่าไหร่ 3,500 หาร 10,000 คือ 35% นั่นเองเนาะส่วนต่อมา unrelated cost อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ unrelated cost ก็คืออะไรครับพวกต้นทุนพวก S&A นี่แหละเช่นค่า marketing อย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายในการบริหารค่าน้ำค่าไฟต่างๆที่มันไม่ใช่เกี่ยวข้องในการตัว product เนี่ยอันนี้ก็เป็น unrelated cost ไปและสุดท้ายคืออะไรครับ uninstalled material with significant cost จริงๆตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี่แหละนะครับคล้ายๆกับตัว unapply คือเป็นวัตถุดิบที่ยังไม่ได้เบิกเข้างานถูกไหมแต่เรามีต้นทุนที่มันสูงมากซึ่งบางครั้งรู้สึกว่ามันถ้าไม่รวยได้เพราะกำไรอยู่นะสมมตินะครับสมมติยกตัวอย่างว่าเรามี contract price เนี่ยเท่าไหร่ดี10 ล้านหรือว่านี้คือ price เนาะ contract price แล้วมีคอสเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆในปีนี้ทั้งหมดสัก5 ล้านแล้วกันแต่มันมี1 ล้านที่เรายังไม่ได้เบิกเข้างานครับก็แปลว่ามันเบิกเข้างานได้จริงแค่4 ล้านถูกไหม1 ล้านยังไม่ได้เบิกเข้างานแล้ว estimate ที่เราคาดการไว้เนี่ยเราคาดการไว้ว่ามันควรจะต้องเท่าไหร่ครับสมมุตินะเท่าไหร่ดี8 ล้านแล้วกันนะ estimate cost นะครับต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตรงนี้ถ้าทำอย่างนี้ครับไอตัว revenue เนี่ยให้รับรู้แบบนี้เอาตัว4 ล้านก่อนแล้วหารด้วย8 ล้านลบ1 ล้านความหมายคืออย่างไรหมายถึงว่าตรงนี้ครับ revenue ที่รับรู้เนาะให้เราเมินตรงนี้ไปก่อนไอ้ก้อนที่ยังไม่เบิกเข้างานเนี่ยให้เมินเขาไปก่อนนะครับแล้วเราไปคูณด้วยตัวอะไรครับคูณด้วยตัว price เนาะ price contract price 10 ล้านลบ1 ล้านเห็นไหมครับก็คือสังเกตหลักง่ายๆคืออะไรครับเราทั้งตัวฐานแล้วก็ตัวคูณเนี่ยตัวฐานคือตัวต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นถูกไหมครับและตัวคูณเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเมิน1 ล้านที่ยังไม่เบิกเข้างานเข้าไปก่อนนะครับแล้วตรงเนี้ยเราก็ค่อยบวก1 ล้านนี้แยกมาต่างหากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันจะได้เท่าไหร่ครับมันจะได้ตรงนี้เนาะมันจะได้4/7ใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วย9แล้วก็บวก1 ล้านเพราะงั้นรายได้ที่รับรู้เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่โดยประมาณนะครับมันจะประมาณ6.14 ล้านถูกไหมถามว่าทำไมเราทำแบบนี้ตรงนี้ครับสังเกตหลักการเหตุผลง่ายๆเนาะก็คือเป็นการที่เรากันไว้นั่นเองการในตรง1 ล้านเนี่ยทำไมครับว่าให้รับรู้รายได้เนี่ยตามจำนวนเนาะตามจำนวนหมายถึงว่ารับรู้ได้เท่ากับต้นทุนที่รับรู้ก็แสดงว่าส่วนที่เราสามารถที่จะรับรู้ gross profit ได้เนี่ยมันจะมีแค่ส่วนนี้เท่านั้นถูกไหมครับคือเป็นส่วนข้อส่วน4 ล้านตัวเนี้ยอนุญาตให้เรารับรู้ gross profit ได้แต่ตรงเนี้ยอย่าพึ่งค่อยไปรับรู้ gross profit ในงวดหน้าก็เลยชะลอไว้ก่อนตรงนี้ก็จะรับรู้เท่ากับอะไรครับเท่ากับต้นที่เกิดขึ้นจริงเนาะโอเคทีนี้เราเข้าสู่ตัวไฮไลท์ของคลิปนี้กันคือตัวโจทย์นี่แหละนะครับซึ่งตัวนี้นะเป็นตัวอย่างโจทย์หลักๆแล้วเราบอกแล้วนะว่าคีย์เวิร์ดของเราเนี่ยเราต้องการจะให้เราสามารถรับรู้อะไรครับบอกได้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วในงวดเนี้ยเราต้องรับรู้รายได้แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่ใช่ไหมครับทีนี้มันจะมีโจทย์หลายเคสมากเลยเดี๋ยวมาดูเคสนี้ก่อนนะครับเคสที่ง่ายสุดก่อนเนาะอย่างเคสแรกนะครับดูเนาะเวลาโจทย์ให้มาครับเราต้องค่อยๆดูนะครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นระหว่างปีเนาะข้อนี้ให้ระหว่างปีมาต้นทุนที่เกิดขึ้นสะสมนี่ให้สะสมด้วยเนาะแล้วก็ให้ต้นทุนที่คาดว่าต้องทำต่อจนเสร็จเท่าไหร่เนาะส่วนนี้ก็เป็นอะไรครับต้นทุนที่คาดว่าต้องใช้ทั้งหมดตรงนี้ความหมายคือไงเช่นตรงนี้ครับปีแรกเนาะปี X1 เราบอกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับ1 ล้านต้นทุนเกิดขึ้นจริงสะสม1 ล้านแล้วต้นทุนที่คาดว่าต้องใช้ต่อที่เหลือเนี่ยคือ4 ล้านก็แปลว่าต้นทุนทั้งหมดที่คาดต้องใช้เนี่ยคือเท่าไหร่ครับคือ5 ล้านนั่นเองเนาะซึ่งในตัวอย่างโจทย์ทุกข้อนี้ครับเราจะบอกว่าอะไรครับสมมุติให้ contract price ก็คือ transaction price นั่นแหละคือ8 ล้านบาทนะเรามาดูกันนะครับอย่างตัวเนี้ยค่อยๆดูว่าเริ่มยังไง revenue ในปี1เนี่ยรับรู้ยังไงดีครับตามสูตรแล้วเนาะเราบอกว่าอะไรครับใช้ต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงสะสมเนาะซึ่งปี1มันมีแค่ปีเดียวคือ1 ล้านแล้วหารให้ต้นทุนที่คาดว่าเกิดขึ้นทั้งหมด
ซึ่งในที่นี้มันคือ5 ล้านถูกไหมโดยที่เราย้ำว่าข้อมูลตรงนี้ต้องเป็นทำไมครับข้อมูลปัจจุบันเท่านั้นคือหมายถึงว่าเป็นข้อมูลของปีนั้นๆหรืองวดนั้นๆอย่าไปข้อมูลงวดก่อนมาสนใจนะครับตรงนั้นเพราะงั้นปีนี้รายได้ของปี1เนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็จะเป็น1 ล้านหารด้วย5 ล้านและคูณกับอะไรครับคูณกับตัว contract price นะคือ8 ล้านก็แปลว่ารายได้ที่รับรู้จริงๆเนี่ยคือเท่าไหร่ก็คือ 1.6 ล้านนั่นเองถูกไหมทีนี้ต้นทุนล่ะก็ตรงๆก็บอกว่าต้นทุนเกิดขึ้น1 ล้านบาทก็1 ล้านบาทเพราะฉะนั้นทำไมครับ gross profit เนาะ GP gross profit กำไรขั้นต้นเนี่ยคือเท่าไหร่ครับคือ 0.6 ล้านบาทแล้วกำไรขั้นต้นสะสมเนี่ยคือ 0.6 ล้านบาทสะสมของเราหมายความว่ากำไรขั้นต้นที่มันเกิดขึ้นในการทำสัญญาเนี่ยเมื่อเราสิ้นสุดสัญญาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยสุดแล้วอะสัญญาเนี่ยเขาสร้าง gross profit ให้เรากี่บาทซึ่งตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญมากแต่เดี๋ยวพอไปเคสต่อไปมันจะเห็นความสำคัญมากขึ้นนะครับสังเกตไหมตรงนี้เป็น gross profit เนาะต้องขอย้ำไม่ใช่ตัวกำไรดำเนินงานนะครับตรงนี้เป็นกำไรขั้นต้นเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวคอสตัวนี้เราไปถึง product cost เท่านั้นไอ้ period cost เราตัดทิ้งเนาะตัดทิ้งหมายถึงว่าก็แยกอีกส่วนหนึ่งไปไม่เกี่ยวกันโอเคนะครับทีนี้โอเคยังไม่มีอะไรมาก PX2 ล่ะ PX2 ต้นทุนที่เกิดขึ้นล่ะสะสมเนี่ยเท่าไหร่ครับ incur to date เนาะต้นทุนเกิดขึ้นสะสมเนี่ย 2.5 ล้านเนาะก็ใส่ไป 2.5 ล้านหารด้วยอะไรครับหารด้วย5 ล้านใช่ไหมต้นทุนที่เข้าเกิดขึ้นทั้งหมดต่อสัญญาคูณ8 ล้านเราตอบได้ยังครับแบบนี้ยังถูกไหมเพราะอะไรครับเพราะตรงนี้มันเป็นรายได้สะสมถูกไหมมันเป็น cumulative revenue อย่าลืมไปลบกับรายได้ที่เรารับรู้ไปแล้วในงวดก่อนหน้าซึ่งคือเท่าไหร่ครับคือ 1.6 ล้านเพราะงั้นงวดที่2ครับ PX2 เนี่ยรายได้คือเท่าไหร่ที่รับรู้งวดนี้ 2.4 ล้านเนาะทีนี้ต้นทุนล่ะก็ 1.5 ล้านใช่ไหมเกิดขึ้นในปีนี้ก็ 1.5 ล้านไปกำไรขั้นต้นเท่าไหร่ครับ 0.9 ล้านเพราะงั้นกำไรขั้นต้นสะสมเนี่ยก็คือ 1.5 ล้านถูกไหมโอเคทีนี้ปีสุดท้ายครับคือปีที่งานมันเสร็จแล้วซึ่งตรงเนี้ยจริงๆเราคิดแบบนี้ก็ได้เราจะคิดแบบเลยครับต้นทุนสะสมก็ได้เนาะ5 ล้านส่วน5 ล้านคือมัน 100% แล้วอะแล้วคูณ8 ล้านแต่จริงๆไม่ต้องอะไรก็ได้เนาะเราเอา8 ล้านไปเลยเป็นตัวตั้งแล้วลบกับรายได้ที่รับรู้ไปแล้วซึ่งเท่าไหร่ครับ2 ปีแล้วรับรู้ได้ไป 2.4 ล้านบวกกับอีกเท่าไหร่บวกกับ 1.6 ล้านถูกไหมก็แปลว่าปีสุดท้ายเนี่ยรายได้ที่รับรู้คือเท่าไหร่ครับก็คือ4 ล้านบาทเนาะต้นทุนล่ะต้นทุนก็คือ 2.5 ล้านเพราะงั้นเนี่ย gross profit คือเท่าไหร่ครับ 1.5 ล้านแล้วสะสมล่ะ gross profit สะสมคือ3 ล้านเนาะตรงนี้บอกเราได้ครับบอกเราได้ว่าตรงเนี้ย gross profit สะสมเนี่ยในสัญญาเนี่ยคือ3 ล้านบาทถูกไหมครับแล้วต้นทุนจริงๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันคือเท่าไหร่มันคือ5 ล้านเนาะเอาข้อมูลล่าสุดถูกไหมครับย้ำว่าล่าสุดเนาะเพราะอะไรเพราะประมาณการเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะแต่ข้อเนี้ยมันง่ายสุดคืออะไรครับเป็นกรณีที่ประมาณการก็ไม่เปลี่ยนแถมทำไมครับแถมตรงเนี้ยเราอะทำไมมีกำไรด้วยจริงไหมเพราะว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันน้อยกว่า contract price เพราะ contract price คือ8 ล้านแสดงว่ากำไร3 ล้านก็ถูกต้องถูกไหมครับเราดูที่ตัว cumulative นะว่า3 ล้านเพราะฉะนั้นเคสแรกก็อย่างที่บอกเป็นเคสที่ไปครับอาจจะโน้ตเพิ่มเติมว่าเป็นเคสที่ประมาณการไม่เปลี่ยนและไม่มี onerous contract ความหมายคือไม่เกิดขาดทุนขึ้นโอเคทีนี้ยังไม่เห็นเลยบ้างเนาะไปดูเคสที่2อาจเห็นมากขึ้นเคสนี้ครับมาดูเนาะมาดูปีแรกเนี่ยต้นทุนสะสมเนี่ยเท่าไหร่ครับ1 ล้านหารต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือเท่าไหร่คือ5 ล้านคูณกับตัว contract price เท่าไหร่ครับ 1.6 ล้านเนาะเพราะงั้นเนี่ยในรายได้เราได้แล้วต้นทุนล่ะต้นทุนคือเท่าไหร่ครับ1 ล้าน gross profit 0.6 ล้านแล้ว gross สะสมล่ะก็คือ 0.6 ล้านโดยเพราะเพิ่งงวดแรกงวดเดียวนี้ดูยังดูง่ายเนาะยังดูไม่มีอะไรอยู่ทีนี้ครับพอมาปีที่2เนี่ยระวังดี
ตรงนี้ครับต่างจากข้อเมื่อกี้แล้วอันเนี้ยต้นทุนสะสมเกิดขึ้นจริงเนี่ยคือเท่าไหร่ครับต้นทุนสะสมที่เกิดขึ้นจริงคือ3 ล้านแต่ต้นทุนที่ประมาณการว่าเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนแล้วถูกไหมครับเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่เปลี่ยนเป็น8 ล้านเพราะงั้นในตรงนี้มันต้องเป็นเท่าไหร่ครับรายได้สะสมมันต้องเป็น3 ล้านหารด้วย8 ล้านเราย้ำเนาะ8 ล้านและคูณด้วยตัว contract price และเป็นลบกับตัวเลยครับลบกับตัวรายได้ที่รับรู้ไปแล้วเนาะในปีที่แล้วเพราะงั้นเนี่ยรายได้ที่รับรู้ในปีที่2คือเท่าไหร่ครับ 1.4 ล้านต้นทุนหลักเกิดขึ้นจริงปีนี้2 ล้านแปลว่าทำไมครับ gross profit เรากลายเป็นติดลบแล้วคือเป็นขาดทุนแล้วถูกไหมครับขาดทุนเท่าไหร่ 0.6 ล้านเพราะงั้นเนี่ย gross profit สะสมเป็นเท่าไหร่เป็น0นะครับทีนี้กลับดูปี3ก่อนเดี๋ยวค่อยมาสรุปปี3เนี่ยเราบอกว่าอะไรครับต้นก็คือมันปีสุดท้ายเนาะมันเสร็จแล้วก็คือเราเอา contract price เนี่ยมันลบเลยได้เลย contract price เต็มจำนวนเนี่ยคือ8 ล้านถูกไหม8 ล้านแล้วเราลบกับตัวรายได้ที่เรารู้ไปแล้วได้เลยตรงนี้มันจะง่ายกว่าก็เป็นลบ 1.6 แล้วก็ลบ 1.4 ล้านก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น5 ล้านเนาะต้นทุนเกิดขึ้นจริงปีสุดท้ายคือ3 ล้านถูกไหมครับเพราะงั้นแปลว่า gross profit คือเท่าไหร่2 ล้านสรุปแล้วเนี่ย gross profit ตลอดสัญญาคือเท่าไหร่ครับคือ2 ล้านเนาะแบบสะสมข้อนี้สังเกตเลยไหมครับอันดับแรกเลยข้อเนี้ยสิ่งที่ต่างจากข้อกี้คืออะไรครับประมาณการเปลี่ยนเนาะประมาณการต้นทุนเกิดขึ้นจริงเปลี่ยนเพราะงั้นเนี่ยครับเป็นที่มานะว่าทำไมเราบอกแล้วว่าเราต้องใช้ตัวฐานเนี่ยเป็นตัวประมาณการล่าสุดเพราะอย่างที่บอกแล้วประมาณการเนี่ยมันคือเรื่องของความไม่แน่นอนแปลว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับและอย่างอันเนี้ยสังเกตไหมตัวพอปีที่2เนี่ยเราคาดการณ์ว่าต้นทุนเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือ8 ล้านทำไมครับแสดงว่าตัว8 ล้านเนี่ยมันเท่ากับอะไรเลยเท่ากับ contract price เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าสัญญาเนี่ยมันจะพอดีถูกไหมพอดีคือมันไม่มีกำไรขาดทุนเกิดขึ้นไม่มี gross profit เพราะงั้นเนี่ย gross profit สะสมเนี่ยมันเลยกลายเป็น0ไงครับถูกไหมแล้วตัวเนี้ยเห็นไหมถ้า gross profit รายปีถ้าดูจริงๆอย่าง cumulative นะปีที่2เป็น0ใช่ไหมแต่รายปีจริงๆมันติดลบด้วยนะใช่ไหมครับก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนอย่างนี้มันเหมือนกับว่าปีแรกเรารับรู้รายได้ไปเกินถูกไหมเพราะว่าปีแรกต้นทุนที่คาดเรามันแค่ไหนเองมันแค่5 ล้านเองเลยทำให้ปีแรกรับรู้รายได้ไปเลยรับรู้รายได้ไปเยอะไงครับมันเลยมีกำไรตรงนี้แต่พอปี2เนี่ยมันเหมือนเป็นการปรับถูกไหมปรับให้ทำไม cumulative gross profit กลายเป็น0ถูกไหมตามประมาณการต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับมันเกิดขาดทุนในระหว่างงวดเนาะตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็น interim loss ก็ได้คือเป็นขาดทุนระหว่างงวดแต่ทำไมครับพอมาปีสุดท้ายเนี่ยต้นทุนที่คาดไว้เนี่ยมันลดลงเนาะคือเป็น6 ล้านบาทก็แสดงว่าปีสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมครับกำไรที่เรารับรู้เนี่ยมันก็เลยเป็น2 ล้านเนี่ยครับถูกไหมคือมันคิดง่ายๆอย่างนี้เพราะกำไรสะสมที่เรารู้มาเนี่ย2 ปีแรกมันเป็น0ถูกไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริงมันแค่6 ล้านเองเพราะงั้นเนี่ยรายได้ที่เรารับรู้ทั้งหมดนะรายได้สะสมมันต้องเป็น8 ล้านถูกไหมแต่ต้นทุนจริงๆแค่6 ล้านเพราะงั้นปีสุดท้ายเนี่ยกำไรก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับก็เลยเป็น2 ล้านแค่นั้นเองตรงเคสนี้อาจจะเขียนโน้ตก็ได้ครับว่าเป็นเคสที่ทำไมครับประมาณการมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมเริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะครับและอย่างตัวอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ทำไมครับเกิด interim loss ได้คือเป็นเกิดขาดทุนในระหว่างนั้นในระหว่างสัญญามีบางช่วงที่ขาดทุนแต่ตรงเนี้ยยังถือว่าไม่เป็น onerous contract เพราะตรงนี้ครับอย่างปีที่2เนี่ยจริงอยู่ว่ามันขาดทุนเนาะในรายปีเนี่ยแต่ในภาพรวมของสัญญาเนี่ยก็ยังอยู่ว่าไม่ขาดทุนถูกไหมเพราะมันพอดีคือมันเป็น0แล้วสุดท้ายเนี่ยพอความเป็นจริงพอจบสัญญาจริงๆเนี่ยกำไร2 ล้านด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรณีที่ประมาณการเปลี่ยนแต่ไม่เกิด onerous contract นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูเคสต่อมาครับซึ่งตัวเคสนี้มันจะยากขึ้นเนาะมาดูเคสนี้ครับอันดับแรกก่อนเลยต้นทุนเนี่ยเราบอกว่าเกิดขึ้นจริงปีแรกเท่าไหร่ครับ1 ล้านแล้วต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดเนี่ยคือ10 ล้านถูกไหมแสดงว่าอะไรครับจำได้ไหมครับว่า contract price คือ8 ล้านแต่เราคาดการณ์ว่าต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ10 ล้านแสดงว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่าตัวผลตอบแทนที่เราได้มาถูกไหมก็แสดงว่าตัวเนี้ยมันเกิด onerous contract เรียบร้อยแล้วหลักการของ
on notice contract เนี่ยถ้าจำได้เนาะที่เราเรียนมาในกลางสองเราต้องรับรู้ขาดทุนทันทีถูกไหมครับมาดูหลักการเนาะเวลารู้ได้เนี่ยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคืออะไรเอาตัวต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงสะสมเนาะหารด้วยต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทั้งหมดอย่างนี้คือ10 ล้านแล้วคูณด้วยตัวครับ contract price ก็คือเท่าไหร่8 ล้านเพราะฉะนั้นรายได้ที่รับรู้คือเท่าไหร่ครับก็คือ 0.8 ล้านทีนี้ครับต้นทุนเนี่ยมันจะรับรู้แค่1 ล้านได้ไหมสมมุติรับรู้แค่1 ล้านถ้าเรารู้แค่1 ล้านเนี่ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า gross profit เราคือเท่าไหร่ติดลบ 0.2 ล้านถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย cumulative gross profit คือติดลบ 0.2 ล้านแต่มาตรฐาน TS เบอร์37เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้เรารับรู้ขาดทุนเนี่ยเต็มจำนวนทันทีเลยอย่างอันเนี้ย contract price คือ8 ล้านถูกไหมแต่เราคาดว่าต้นทุนทั้งหมดเกิดขึ้นเท่าไหร่10 ล้านนั่นก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าตัวเนี้ยมันจะต้องขาดทุนทั้งหมดเท่าไหร่2 ล้านถูกไหมแต่ตอนนี้ขาดทุนเรารู้เท่าไหร่ 0.2 ล้านแปลว่ายังไม่พอถูกไหมครับเราจะต้องบวกต้นทุนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับบวกอีกเท่าไหร่ครับถึงจะพอบวก 1.8 ล้านก็จะได้เป็น 2.8 ล้านเพราะงั้นเนี่ยตัวขาดทุนเนี่ยครับมันจะกลายเป็นเท่าไหร่2 ล้านพอดีตามที่ทำไมครับตามที่เราประมาณการไว้เนาะตรงนี้เนาะต้องเป็น2 ล้านขาดทุนต้องเป็น2 ล้านทีนี้พอมางวดที่2ครับอย่างที่บอกเนาะรายได้หลักการเนี่ยเหมือนเดิมคืออะไรครับต้นทุนที่เกิดขึ้นสะสมเนาะก็คือเท่าไหร่สะสมเกิดขึ้นจริง6 ล้านคาดว่าจะเกิดเท่าไหร่ครับ10 ล้านทั้งหมดนะคูณกับเท่าไหร่คูณกับ8 ล้านและอย่าลืมไปลบกับปีแรกที่รับรู้ไปแล้วเนาะก็แปลว่าปี2ที่ต้องรับรู้ได้เนี่ยต้องรับรู้เท่าไหร่ครับ4 ล้านเนาะใช่ไหมทีนี้ครับตัวต้นทุนเนี่ยถามว่าปีนี้เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับเกิดขึ้นจริง5 ล้านเนาะแต่ทีนี้แล้วตัว gross profit นะครับมันจะเป็นเท่าไหร่มันจะกลายเป็นติดลบ1 ล้านถูกไหมเลยทำให้ cumulative gross profit เนี่ยจะติดลบทั้งหมดเท่าไหร่ครับติดลบ2 ล้านบวก1 ล้านจะไปกลายเป็นติดลบ3 ล้านแต่มันติดลบเยอะเกินอ่ะใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะเรารับรู้ที่มันติดลบไปแล้วใช่ไหมครับแล้วทำไงดีล่ะตรงนี้ครับให้ลบออกตอนนี้เรารู้ได้ไปแล้วเท่าไหร่ครับขออภัยครับเราตอนนี้เรารับรู้ติดลบไปแล้วเท่าไหร่รับรู้ไปแล้ว2 ล้านใช่ไหมแล้วปีนี้ยังจะรับรู้อีกก็แปลว่าจริงแล้วความหมายคืออะไรครับแปลว่าจริงอ่ะถ้าปีนี้มีขาดทุนเท่าไหร่เนาะอย่างตอนเนี้ยขาดทุน1 ล้านบาทใช่ไหมของรายปีเนี่ยให้เราไม่ต้องเอาต้นทุนตรงนั้นมาเพราะเราถือว่าเรารับรู้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวขาดทุนนะครับทีนี้ปีสุดท้ายล่ะปีสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับรายได้เนี่ยก็คือจริงๆอย่างที่บอกแล้วเราตัว contact price มาเลยก็ได้เนาะ8 ล้านแล้วลบกับรายได้ที่รับรู้ไปแล้วคือเท่าไหร่เรารู้ไปแล้ว48 ล้านเนาะสะสมอะถ้ากับว่าปีสุดท้ายเรารู้ได้เท่าไหร่ครับ3.2 ล้านเพราะงั้นเนี่ยต้นทุนปีสุดท้ายคือเท่าไหร่ต้นทุนปีสุดท้ายคือ4 ล้านเนาะ4 ล้านแต่เหมือนเดิมครับในเมื่อขาดทุนน่ะเรารับรู้ไปแล้วตั้งแต่ปีแรกถูกไหม2 ล้านน่ะเพราะงั้นปีสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไม่มีขาดทุนก็แปลว่าตรงนี้เราต้องลบออกเท่าไหร่ครับลบออก 0.8 ล้านเพื่อให้ทำไมเพื่อให้รายได้กับค่าใช้จ่ายมันเท่ากันถูกไหมก็เป็น 3.2 ล้านเพราะงั้นเนี่ย gross profit ก็เลยเป็น0แล้วตัวอะไรครับ cumulative เนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็นติดลบ2 ล้านเนาะตรงนี้คนจะงงว่ามันคือยังไงอย่างนี้ครับโดยหลักเนี่ยถ้าจำกันได้ตรงเนี้ยเรื่องที่ขาดทุนจากสัญญาที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยที่เป็น on risk contract เนี่ยที่เป็นกรณีที่ทำไมครับเราคาดการณ์ให้สัญญาเนี่ยฉันมีต้นทุนที่เกิดขึ้นมากกว่ารายได้ที่ได้รับและแสดงว่าตรงนี้ครับอย่างที่บอกนะตามหลักคือต้องรับรู้ขาดทุนทันทีถูกไหม
ทีเนี้ยไอตัวขาดทุนที่รับรู้ครับปกตินึกภาพเวลาบันทึกบัญชีนะทบทวนก่อนบันทึกบัญชีเราบันทึกไงครับเดบิตถูกไหม loss on onerous contract แล้วเครดิตอะไรครับเครดิตตัว provision เนาะประมาณการหนี้สินอย่างตัวเนี้ยคือ2 ล้านถูกไหมครับข้อนี้คือ2 ล้านทีนี้ว่าข้อเนี้ยเราขอพูดล่วงหน้าไปเลยกันนะจริงๆบันทึกบัญชีไม่ได้พูดเลยแต่ว่าขอพูดล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันเพราะมองว่าตรงนี้มันช่วยให้เข้าใจได้ดีขึ้นตัวนี้ครับเวลาต้นทุนเกิดขึ้นจริงตัว construction expense เราบันทึกเดบิตถูกไหมตัว construction expense อย่างปีที่1มันเกิดขึ้นเท่าไหร่เกิดขึ้น1 ล้านถูกไหมครับแล้วก็บันทึก1 ล้านไปแล้วก็เครดิตอะไรครับเครดิตตัวอะไรก็ว่าไปDM DLOH อะไรก็ว่าไป1 ล้านทีนี้ว่าตัวรายได้ที่รับรู้ครับคือเท่าไหร่ครับคือ 0.8 ล้านใช่ไหมนี่ค่อยว่ากันนะว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นบัญชีอะไรเดี๋ยวมันจะมีดีเทลที่ต้องพูดกันอีกแปลว่าตอนเนี้ยอย่างที่เราบอกแล้วถ้าเราดูแบบนี้ครับมันขาดทุนเท่าไหร่200,000ก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเราได้ทำอะไรไปแล้วเราได้ใช้อะไรไปแล้วได้ทยอยเขาเรียกว่าทยอยปฏิบัติตามตัวภาระผูกพันไปเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราบันทึกบัญชีตรงเนี้ย provision เนี่ยแทนที่มันจะเป็น2 ล้านเนี่ยมันต้องไม่ใช่2 ล้านมันต้องเป็นแค่1.8 ล้านทำไมครับเพราะว่าตรงเนี้ยอย่างที่บอกเนาะต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงมันคือ1 ล้านแต่มันเลยบวกกับที่เราตั้งอีก1.8 ล้านถูกไหมก็เท่ากับว่าต้นทุนอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเท่าไหร่2.8 ล้านซึ่งก็หมายถึงว่าขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุน2 ล้านก็ตรงตามจำนวนที่เราต้องการพอดีใช่ไหมครับจริงๆตรงเนี้ยเราตั้ง2 ล้านก็ได้นะเดี๋ยวคนงงแล้วนี่อันนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นแหละคือ2 ล้านเงี้ยแล้วพอตอนสิ้นงวดนะครับเราก็มาตัดตรงนี้ออกเดบิตอะไรครับเดบิตโพรวิชั่นทิ้งเนาะ0.2 ล้านแล้วก็เครดิตตัว loss ก็คือพูดง่ายว่ากับรายการตัวค่าใช้จ่ายนั่นแหละมันก็ได้เหมือนกันยังไงไม่ว่าจะบันทึกบัญชียังไงคำตอบมันก็เหมือนกันหรือจะมองวิธีนี้ก็ได้ครับมองวิธีง่ายขึ้นจะมองแบบนี้ก็ได้จะมองว่าอย่างปีแรกครับต้นทุนมันใช้ไปแล้วเท่าไหร่1 ล้านถูกไหมจากทั้งหมด10 ล้านก็แปลว่าตัวเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับมันคือ10%ถูกไหม10%แล้วทีนี้ไอตัว provision อย่างที่บอกมันเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามภาระใช่ไหมเพราะมันคือประมาณการหนี้สินก็แสดงว่าตัวเนี้ยมันเสร็จไปแล้ว10%แปลว่ามันยังเหลือกี่เปอร์เซ็นต์90%ก็แปลว่า provision 2 ล้านจริงเนี่ยมันต้องเหลือแค่90%ก็คือ1.8 ล้านเนาะมองแบบนี้ก็ได้นะแสดงว่าอะไรครับในงวดต่อไปถามว่าทำไมงวดต่อไปไอตัวคอสมันน้อยลงเพราะอะไรครับก็เพราะเวลานึกภาพนะเวลาเราบันทึกบัญชีงวดต่อไปมันก็คือปฏิบัติเพราะว่าไอตัวอย่างที่บอก loss เนี่ยมันรับรู้แหละงวดแรกไปแล้วเต็มจำนวนงวดต่อไปมันมีแต่การทยอยทำไมครับทยอยตัดตัว provision ทิ้งเพราะงั้นอย่างงวดที่2นะเวลาบันทึกบัญชีมันจะเป็นแบบนี้ตัว expense เนี่ยแล้วก็ตัวอะไรครับเครดิตตัว DMDLOH ที่มันใช้ไปเนี่ย DLOH เนี่ยอย่าง BX2 เนี่ยต้นทุนจริงๆมันเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ5 ล้านถูกไหม5 ล้านแต่แทนที่จะบันทึก expense เป็น5 ล้านไปเลยno เราไม่บันทึก5 ล้านแล้วก็บันทึกเท่าไหร่ครับบันทึกแค่4 ล้านแล้วผลตาย1 ล้านล่ะก็คือการทำไมครับก็คือการไอ้นี่เองถ่ายถอนหรือว่าไม่ถ่ายถอนเขาไปครับคือการตัดรายการตัว provision ออก1 ล้านแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไม่รู้นะว่ายิ่งอธิบายยิ่งงงหรือเปล่าก็คืออย่างนี้ครับเราจะบอกว่ามันแล้วแต่เรามองเราจะมองแบบไหนก็ได้ขอแค่ว่าเรามองแล้วเราเข้าใจก็พอจะมองแบบตอนแรกเลยก็ได้อย่างที่บอกครับไม่คิดอะไรมากเนาะก็คือเนี่ยท
ทำไมครับต้นทุนเกิดขึ้นจริง1 ล้านเนาะแต่เราต้องการให้เราขาดทุนเท่าไหร่ต้องการให้เราขาดทุน2 ล้านก็แปลว่าตัวเนี้ยขาดทุนตอนแรกมันยังแค่ 0.2 ล้านเราเลยรับรู้เพิ่มอีก 1.8 ล้านเพื่อมาขาดทุนตรงตามจำนวนนั้นแล้วพองวดต่อมาเนี่ยต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงเราลบออกไปเพราะอะไรครับลบออกเกิดจากการที่เรากลับรายการตัว provision ออกแล้วเพราะว่าขาดทุนเนี่ยเรารับรู้เต็มจำนวนไปตั้งแต่งวดแรกแล้วถูกไหมเพราะอย่างที่บอกแล้วเงื่อนไขคือเราต้องรับรู้ขาดทุนทันทีตามที่เรารู้ว่ามันขาดทุนนะครับเนี่ยอันเนี้ยเรารู้แต่ปี 1แล้วรู้แต่ตอนปี x1 ว่ามันขาดทุนเราต้องรับรู้ขาดทุนเต็มจำนวนทันทีแล้วพอในงวดต่อไปเราก็ทำไมครับมันก็ต้องไม่มีขาดทุนแล้วถูกไหมที่ไม่มีแล้วเพราะอะไรเพราะว่าก็มันรับรู้เต็มจำนวนไปแล้วตั้งแต่งวดแรกซึ่งข้อนี้ยังเป็นกรณีที่ทำไมครับประมาณการไม่เปลี่ยนเพราะประมาณการไม่เปลี่ยนเนี่ยขาดทุนมันเลยเท่าเดิมเลยทำให้งวดต่อไปเนี่ยกำไรเลยเป็น0โอเคนะครับตรงนี้ถ้าเกิดไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจจะทักมาถามอะไรอีกทีได้นะเผื่อเราที่อาจจะอธิบายไม่เคลียร์แต่ก็พยายามจะหาหลายๆวิธีมาอธิบายเพื่อที่ว่าบางคนอาจจะมองวิธีนี้เข้าใจมากกว่าวิธีนี้เข้าใจมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ก็เลยสรุปให้ว่าวิธีนี้ไม่ใช่วิธีนี้ขอไปครับเคสเนี่ยเป็นเคสที่ทำไมครับประมาณการไม่เปลี่ยนและเกิด onerous contract แล้วซึ่งอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าอะไรครับเป็น interim loss ถูกไหมอย่างอันเนี้ยเราอาจจะเรียกว่าเป็น overall loss ซึ่งไอตัว onerous เนี่ยมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเป็นอะไรครับเป็น overall loss เนาะไม่ใช่ interim loss overall loss หมายถึงว่าภาพรวมของสัญญาเนี่ยก็คือตัวกำไรขั้นต้นสะสมนะวันสิ้นสัญญาเนี่ยตรงเนี้ยมันเกิดขาดทุนขึ้นนะทีนี้มันมีเคสหนึ่งครับ after break เคสนี้เป็นเคสที่ทำไมครับเดี๋ยวดูค่อยๆดูเนาะปีแรกเขาบอกว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริง1 ล้านใส่ไปก่อน revenue เนี่ยต้นทุนสะสมขึ้นจริง1 ล้านเนาะหารต้นทุนค่าว่าเกิดขึ้นเนี่ยปีแรกเนาะปีแรกคือ8 ล้านปีแรกโอเคยังไม่ขาดทุนเนาะก็แปลว่ารายได้คือเท่าไหร่ครับคือ1 ล้านที่ต้องรับรู้ปีแรกเนาะแล้วต้นทุนล่ะก็1 ล้านถูกไหมเพราะงั้น gross profit มีไหมครับไม่มีก็0 cumulative ก็เป็น0ซึ่งนี้ก็ไม่แปลกเพราะอะไรครับเพราะปีแรกเราคาดการณ์ว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริงทั้งหมดเท่าไหร่8 ล้านแล้วราคาสัญญาคือ8 ล้านก็เลยแปลว่าไม่มีกำไรขั้นต้นถูกไหมทีนี้ครับพอปีต่อมาเนี่ยประมาณการเปลี่ยนแล้วถูกไหมประมาณการเปลี่ยน10 ล้านก็แปลว่าตรงนี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่ามันเกิดอะไรครับมันเกิด onerous contract เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องตกใจเนาะอย่างนี้ก็รายได้เหมือนเดิมนะครับก็คือเอาเท่าไหร่ครับต้นทุนสะสมเกิดขึ้นจริง5 ล้านหารตัวคอสทั้งหมดที่คาดไว้คือเท่าไหร่คือ10 ล้านคูณเท่าไหร่คูณกับ8 ล้าน contract price และลบกับอะไรครับอย่าลืมลบรายได้ที่มันรับรู้ไปแล้วปีแรกก็เลยได้อะไรครับก็เลยได้รายได้ที่ปี2คือ3 ล้านถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวคอสที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ4 ล้านแต่ที่บอกแล้วครับ3 ล้านลบ4 ล้านเนี่ยมันขาดทุนแค่เท่าไหร่ขาดทุนแค่1 ล้านถูกไหมก็ยังไม่พอเพราะเราต้องการขาดทุนเท่าไหร่เราต้องรับรู้ขาดทุนทันที2 ล้านแปลว่าต้นทุนนี้เราต้องบวกเพิ่มอีก1 ล้านก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น5 ล้านเนาะ5 ล้านเพราะงั้นเนี่ยกำไรขั้นต้นคือเท่าไหร่ก็คือติดลบ2 ล้านเองตามที่ต้องการก็โปรฟิตก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับติดลบ2 ล้านนะทีนี้พอมาปีที่3ครับก็รายได้เลยมันจะง่ายนะคือทำไมครับเอาตัว contract price ไปเลยแล้วก็ลบกับตัวและรายได้ที่รับรู้ไปแล้วก็คือเท่าไหร่ครับรับรู้ไปแล้ว4 ล้านเนาะเท่ากับว่าปี3รับรู้ได้4 ล้านต้นทุนเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับเกิดขึ้นจริง5 ล้านไม่ใช่ขออภัย5 ล้านถูกแล้ว5 ล้านแต่5 ล้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับขาดทุนถูกไหมถ้าอย่างนี้มันขาดทุนแล้วแต่อย่างที่บอกแล้วขาดทุนเรารู้เต็มจำนวนไปแล้ว2 ล้านถูกไหมแล้วถามว่าปี3เนี่ยขาดทุนโดยรวมต้องเป็น2 ล้านอยู่ไหมต้องเป็นอยู่เพราะอะไรครับเพราะประมาณการตรงนี้มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรแสดงว่าตรงเนี้ยเราต้องทำไมครับมันต้องไม่มีกำไรขาดทุนเกิดขึ้นแล้วเราเลยต้องลบ1 ล้านออกเพื่อให้เขาเป็น4 ล้านเหมือนกันแล้วมันจะได้ไม่มี gross profit เพราะฉะนั้นครับสัญญานี้ขาดทุนทั้งหมดเท่าไหร่2 ล้านก็เป็นอันจบนี่คือหลักการนะครับของการที่อันนี้เคสนี้เป็นเคสที่ทำไมครับประมาณการเปลี่ยนและเกิด onerous contract สังเกตไหมครับว่าจาก2 เคสแรกเนี่ยไอตัวคอสเนี่ยมันก็คือบันทึกตามจริงเลยถูกไหมไม่ต้องสนใจอะไรเพราะว่า2 เคสแรกเนี่ยมันไม่เกิด onerous contract เกิดขึ้น
แล้วตัว revenue หลักการอย่างที่บอกแล้วเห็นไหมครับเอาต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงสะสมเนาะหารด้วยต้นทุนที่คาดว่าเกิดขึ้นทั้งหมดณตอนนี้ที่เราคาดการไว้และคูณด้วยตัว contract price เนาะซึ่งเผอิญว่าตัวอย่างที่เราให้มาในคลิปเนี่ย contract price มันไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิด contract price เปลี่ยนขึ้นมาอย่างที่บอกแล้วมันเปลี่ยนได้ถูกไหมครับเช่นเราบอกว่าปี2เนี่ย contract price เปลี่ยน9 ล้านเนี่ยไอ้ตรงนี้มันต้องไม่ใช่คูณ8 ล้านมันต้องคูณ9 ล้านถูกไหมครับแล้วตัวเนี้ยอย่างที่เราบอกแล้วเวลาทำเนี่ย cumulative gross profit มันจะเป็นตัวบ่งบอกเราได้เองว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วครับพอสิ้นสุดสัญญามันต้องมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่กันแน่จากสัญญานี้ถูกไหมซึ่งอย่างไอ้เคสเนี่ยมันง่ายๆเพราะว่าอะไรครับประมาณการก็ไม่เปลี่ยน onerous ก็ไม่มีก็คือรับรู้รายได้เนี่ยก็ตรงๆเลยตามสูตรแล้วต้นทุนก็ตามนั้นเลยให้อะไรมาก็ใส่ไปตามนั้นอย่างเคสที่2เนี่ยทำไมครับเกิดมีการเปลี่ยนประมาณการเนาะแล้วตัวเนี้ยงวดแรกคาดการต้นทุนไปแค่5 ล้านพอต่อมามันกลายเป็น8 ล้านก็เหมือนกับว่าอย่างนี้ครับมันจะเสมือนว่างวดแรกเรารู้รายได้ไปเยอะเกินไปถูกไหมเพราะมันวัดโปรเกรสได้เยอะเกินไปจากการที่ต้นทุนมันคาดไว้ต่ำเกินแต่ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะเพราะตรงนี้มันคืออะไรครับมันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประมาณการตาม TAS เบอร์8เนาะที่เราเรียนมาในกลาง2ซึ่งถ้าเปลี่ยนแปลงประมาณการสังเกตนะครับเราไม่มีการไปแก้ย้อนหลังเนอะเราก็ปรับไปข้างหน้าถูกไหมครับปรับแบบ prospective คือไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยก็คือทำไมครับปีแรกเรารู้กำไรมาเท่านี้ 0.6 ล้านแต่สัญญาเนี้ยพอมาปีต่อมาเนี่ยต้นทุนค่าว่าเกิดขึ้น8 ล้านก็แสดงว่าสัญญาเนี้ยกำไรสะสมมันต้องไม่มีถูกไหมหมายถึงว่า gross profit ที่เป็น cumulative มันต้องเป็น0เพราะงั้นเราเลยเกิดอะไรครับเกิด loss ขึ้นในปีนี้ 0.6 ล้านเขาเรียกเป็น interim loss เพื่อให้ปรับให้ตัว cumulative GP มันกลับเป็น0อีกรอบหนึ่งแล้วพองวดสุดท้ายครับต้นทุนเกิดขึ้นจริงแค่6 ล้านเองใช่ไหมสะสมทั้งหมดเนี่ยก็แปลว่าไอ้งวดที่แล้วเราทำไมครับรับรู้ก้อนผิดช้าเกินไปก็รับรู้ก้อนใหญ่ดีเดียว2 ล้านงวดนี้เนาะทีนี้ไอ้ตัวที่มันแตกต่างคืออะไรครับเวลาเรามี onerous contract เนี่ยสังเกตไหมว่าต้นทุนอาจจะไม่ใช่ตามที่เกิดขึ้นจริงเพราะมันจะมีเรื่องการปรับด้วยอย่างอันเนี้ยเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่ารายได้นะเท่านี้คือรายได้อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็น onerous ไม่ onerous เนี่ยรายได้คิดเหมือนเดิมครับตามสูตรเหมือนเดิมแต่ตัวคอสเนี่ยต้องดูดีอย่างนี้ครับคอสเกินจริง1 ล้านใช่ไหมแต่เราบอกว่าสัญญาเนี้ยเราคาดการไว้แล้วต้นทุนสะสมมัน10 ล้านที่คาดการไว้ว่าจะเกิดขึ้นแสดงว่าเราต้องรับรู้ขาดทุนทันทีเนี่ย2 ล้านถูกไหมเพราะมันเป็น onerous ต้องรับรู้ขาดทุนตั้งแต่งวดแรกทันทีก็แปลว่าอย่างงวดแรกตอนเนี้ยอย่างที่บอกแล้วครับถ้าเราบันทึกแค่นี้มันจะเกิดขาดทุนแค่เท่าไหร่ 0.2 ล้านถูกไหมมันขาดทุนไม่พอเราเลยต้องรับรู้เพิ่มอีก 1.8 ล้านเนาะก็เลยเป็น 2.8 ล้านแล้วพองวดออกมาครับเราบอกว่าอะไรครับเฮ้ยงวดออกมาเนี่ยถ้าเรารู้ตามจริงอย่างเงี้ยมันขาดทุนเท่าไหร่1 ล้านแต่ขาดทุนมันต้องมีไหมครับมันต้องไม่มีแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าก็ในเมื่อเราทำไมในเมื่อเรารับรู้ขาดทุนเต็มจำนวนไปแล้วแต่งวดแรกเพราะงวดต่อมามันต้องไม่มีซึ่งอย่างที่บอกแล้วก็ประกอบให้ใช้การบัญชีประกอบก็ได้เพื่อความเข้าใจว่าไอ้งวดแรกนะครับมันเกิดอะไรครับเราต้องรู้ขาดทุนทันทีถูกไหม2 ล้านตรงนี้เป็นคู่เนี้ยทันทีแล้วทำไมครับพอเราปฏิบัติการเสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับรายการตัว provision ได้ถูกไหมเพราะถือว่าส่วนนี้เราปฏิบัติเสร็จไปแล้วซึ่งอย่างที่บอกแล้วถ้าใครไม่เข้าใจเมื่อกี้เนี่ยจะมองแบบนี้ก็ได้ครับจะมองว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริง1 ล้านค่าว่าจะเกิดเท่าไหร่10 ล้านแปลว่าเราทำเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์10%ตรงนั้นก็แปลว่าไอตัว provision 10%นั้นเราสามารถที่จะกลับรายการได้แล้วเนี่ยครับมันจะกลายเป็นว่าทำไมครับตัว loss เนาะ net ออกมาเนี่ย loss เนี่ย net ออกมาแล้วมันจะได้ว่า loss คือ 1.8 ล้านใช่ไหมที่บวกเพิ่มก็คือตัวนี้นั่นเองถูกไหมครับตัวนี้เนี่ยที่มันบวกเพิ่มแล้วเนี่ย 1.8 ล้านเนี่ยเนาะแล้วงวดต่อมาก็ทำไมครับไอตัว expense ที่รับรู้มันก็รับรู้ไม่เต็มถูกไหมเพราะว่าผลต่างก็ทำไมครับถือเป็นการอะไรถือเป็นการถ่ายถอนตัว provision ไปในตัวโอเคนะครับวงเล็บว่าเนี่ยที่มันเป็น0อย่างเงี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันขาดทุนเท่าเดิมถูกไหมคือขาดทุนแค่2 ล้านเพราะตัวนี้มันเลยเป็น0แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นดูดีๆเพราะว่ากรณีอื่นอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จริงๆไม่ต่างเมื่อกี้มากแต่อันนี้มันเป็น onerous ที่ประมาณการเปลี่ยนคือตอนแรกครับคิดว่ายังไม่เกิดถูกไหมพอตอนมาเกิดแล้วอย่างที่บอกครับรู้เมื่อไหร่ว่าจะเกิดก็รู้ขาดทุนตั้งแต่เมื่อนั้นแหละนะครับแค่นั้นเองเนาะทีนี้ว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยมันเป็นกรณีที่เราสามารถที่จะวัด progress ได้อย่างน่าเชื่อถือคือเป็น reliable measurement
ก็แปลว่าเรารับรายได้ตามทำไมครับตาม progress ไปเลยคือใช้ cost to cost basis เนาะเป็น input method แต่ทีนี้ว่าอย่างที่เราบอกแล้วถ้าเราไม่สามารถวัดได้น่าเชื่อถือเนี่ยเราต้องใช้วิธี cost recovery ถูกไหมครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวมาว่าทำยังไงเนาะไว้ดื่มน้ำสักครู่นะครับตัวเนี้ย cost recovery เนี่ยหลักการธรรมฐานเขาบอกนี้ครับเขาบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะวัดความสำเร็จได้อย่างน่าเชื่อถือเนี่ยให้ใช้วิธีนี้ซึ่งวิธีนี้เราเขียนไว้แล้วว่าอะไรครับคือรับรายได้ไม่เกินกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นยังไงเอ่ยแบบนี้ครับอย่างตัวอย่างแรกเนาะอันนี้ขอใช้สีแดงเราจะได้รู้ว่าสีแดงนี่คือเป็นวิธีที่เป็น cost recovery method อย่างเนี้ยรายได้เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับขออภัยรายได้เนี่ยอย่างปีแรกต้นทุนพูดเบอร์แล้วพูดนานเริ่มเบอร์อย่างปีแรกครับคอสจริงๆเท่าไหร่ครับ1 ล้านถูกไหมแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเรายังรับรู้ได้ขอไปครับโอ้ยพูดเบอร์แล้ว พูดเบอร์เราบอกว่าเรายังวัดความสำเร็จของงานได้ไม่น่าเชื่อถือแบบเนี้ยเราบอกว่าอะไรครับให้รับรู้ได้ไม่เกินกว่าต้นทุนที่ใส่ไปก็แปลว่าตรงเนี้ยคอส1 ล้านเนาะก็1 ล้านไปแล้วตรงนี้รายได้ไปเท่าไหร่ครับก็คือ1 ล้านเพราะงั้น gross profit มีนะครับ gross profit ก็เป็น0 cumulative ก็เป็น0ปี2ล่ะต้นทุนเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่1.5 ล้านเพราะงั้นรายได้ต้องรับรู้เท่าไหร่ครับก็1.5 ล้านเพราะงั้น gross profit เป็นเท่าไหร่เป็น0เพราะงั้นสะสมก็เป็น0อยู่ดีใช่ไหมครับ gross profit สะสมก็เป็น0ทีนี้ครับงวดสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะเอา contract price ตั้งแล้วก็ลบกับตัวอะไรครับรายได้ที่รับรู้ไปแล้ว2.5 ล้านเนาะที่รับรู้มาแล้วก็แปลว่างวดสุดท้ายเนี่ยรายได้มันจะเท่าไหร่5.5 ล้านต้นทุนล่ะ2.5 ล้านถูกไหมอันนี้เหมือนเดิมเพราะงั้น gross profit เท่าไหร่ครับปีนี้เป็น3 ล้าน gross profit สะสมเป็นเท่าไหร่ก็3 ล้านเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะหลักการนี้จะง่ายกว่าเห็นไหมคือหลักการคืออะไรเขาชะลอการรับรู้รายได้จริงไหมคือเขายังไม่ให้เรารู้เป็น1.6 ล้านอ่ะเขาให้เรารู้แค่เท่าไหร่ตามต้นทุนที่มันเกิดขึ้นอยู่นั่นก็แปลว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับวิธี cost recovery หมายความว่าในระหว่างที่สัญญาไม่จบเนี่ย gross profit มันจะเป็น0จริงไหมเพราะว่าเรารับรู้ทีเดียวตุ้มเลยตอนท้ายทีเดียวเลยซึ่งสุดท้ายแล้วทำไมครับไม่ว่าเราจะรู้ไม่ว่าเราใช้วิธีไหนอ่ะไอ้ gross profit สะสมมันก็เท่าไหร่3 ล้านเหมือนกันแต่มันต่างแค่ว่าอันเนี้ยมันชะลอการรับรู้รายได้แค่นั้นเองมันเลยมารับรู้ตัวรายได้ตุ้มเลยตอนท้ายโอเคนะครับอย่างเนี้ยมาดูเคส2บ้างเคส2ก็คล้ายๆเดิมนะครับต้นทุนเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่1 ล้านถูกไหมแปลว่ารายได้รับรู้เท่าไหร่1 ล้าน gross profit ก็เลยเป็น0 cumulative gross profit ก็0นะครับปี2ล่ะปี2เราบอกว่าต้นทุนเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่2 ล้านรายได้ก็เลยเท่าไหร่ครับก็เลย2 ล้านเพราะงั้น gross profit ก็เป็นเท่าไหร่เป็น0 cumulative ก็0ที่ไม่เป็น0ที่มันไม่ได้เป็นถึงคะแนน2เราเนาะ0นี่หมายถึงว่าผิด0ที่ในข้อสอบไม่มีผิดสักที่เลยทีนี้สุดท้ายครับปีสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนเดิมเอา contract price ตั้งเนาะลบด้วยตัวที่รับรู้ไปแล้วคือเท่าไหร่รับรู้แล้วไปแล้ว3 ล้านใช่ไหมครับต้นทุนจริงๆเท่าไหร่ปีสุดท้ายก็3 ล้านเนาะเพราะงั้นปีสุดท้ายมี gross profit เท่าไหร่2 ล้าน gross profit สะสมเท่าไหร่2 ล้านเห็นไหมครับหลักการก็คล้ายๆเดิมเมื่อกี้นี้เนาะที่มันทำได้แบบอย่างเงี้ยแล้วมันดูนี่มีอะไรเพราะอะไรครับเพราะจริงอยู่ว่าสัญญาณเนี้ยถึงแม้ว่าอะไรถึงแม้ว่าเราจะเกิด interim loss ขึ้นมาเนี่ยแต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังไม่เกิด overall loss นั่นก็แปลว่าไม่มี onerous contract เพราะไม่อย่างที่บอกครับพอไม่มีปุ๊บชีวิตก็ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรมากชีวิตก็จะไม่ซับซ้อนก็ตามนี้เลยแต่ทีนี้ครับมาดูเคสที่มันมี onerous บ้างดีกว่าว่าทำไงอย่างเคสเนี่ยต้นทุนก็ทำไมครับก็รับรู้ไปก่อนพอมันไม่มี onerous เนาะก็เลยทำให้ทำไมครับอย่างที่บอกแล้วรายได้ที่รับรู้เนี่ยมันต้องไม่เกินกว่าต้นทุนถูกไหมต้นทุนจริงเท่าไหร่1 ล้านแล้วตอนนี้ครับต้นทุนจริงเราใส่1 ล้านได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการให้มันมีขาดทุนทันทีเท่าไหร่2 ล้านเราเลยใส่เข้าไปแล้วใส่3 ล้านเข้าไปเลยทำให้ตัวนี้ gross profit ก็เลยเป็นเท่าไหร่ติดลบ2 ล้านเพราะงั้นสะสมก็เป็นเท่าไหร่ขาดทุนสะสมเนี่ย2 ล้านจากสัญญาเนี้ย2 ล้านทีนี้ปีต่อมาครับปี X2
ก็ทำไมครับตัวเนี้ย revenue เท่าไหร่ก็5 ล้านเนาะเพราะอะไรเพราะว่าต้นทุนจริงมัน5 ล้านถูกไหมก็5 ล้านไปเพราะงั้นในปีที่2มีขาดทุนไหมครับไม่มีแล้วขาดทุนสะสมก็เหมือนเดิมเนาะ cumulative profit ก็คือลบ2 ล้านเหมือนเดิมแล้วพอมาปีสุดท้ายครับเป็นยังไงปีสุดท้ายก็เหมือนเดิมเนาะเอา contract price ตั้งลบด้วยตัวเลยครับรายได้ที่รับรู้ไปแล้ว6 ล้านคือ2 ล้านถูกไหมแล้วทีนี้ครับตัวต้นทุนจริงเกิดขึ้นเท่าไหร่เกิดขึ้น4 ล้านเนาะ4 ล้านเนี่ยแต่ถามว่ามันใช่ไหมเราใส่แบบนี้ได้ไหมครับยังไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเนี้ยสังเกตไหมถ้าใส่นี้มันจะทำให้เกิดขาดทุน2 ล้านถูกไหมแต่มันไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะเรารู้ตั้งแต่งวดแรกไปแล้วขาดทุน2 ล้านก็คล้ายๆเดิมครับเราก็ลบ2 ล้านทิ้งไปซะมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น2 ล้านเนาะพอดีเพราะงั้นงวดเนี้ยก็ฝืดก็เลยเป็น0เพราะงั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วทำไมครับตัว cumulative GP ก็ติดลบ2 ล้านอย่างที่บอกว่า cumulative GP ก็เหมือนเดิมถูกไหมเหมือนกับกรณีที่วัดได้น่าเชื่อถือแต่สังเกตครับว่ามันต่างตรงไหนต่างตรงที่ว่าตัวเนี้ยไอตัว provision น่ะเราไม่มีการถ่ายถอนเลยถูกไหมหมายถึงว่าตัวเนี้ยสังเกตไหมถ้าเป็นตัวเนี้ยเราก็ทยอยทำไมครับทยอยตัด provision ทิ้งออกไปแต่อย่างอันเนี้ยมันไม่ทยอยตัดถูกไหมมันมาตัดทีเดียวงวดสุดท้ายเลยเพราะอะไรครับก็อย่างที่บอกแล้วก็ในเมื่อ progress มันวัดได้น่าเชื่อถือเนาะเพราะงั้นในตรงเนี้ยหลักการจริงคล้ายๆเดิมแหละแล้วอย่างที่บอกครับไอ้ cost recovery เนี่ยหลักการก็อย่างที่บอกแล้วรายได้มันจะไม่เกินกับไม่เกินต้นทุนเพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ตามนั้นเลยแต่แค่ว่าทำไมครับงวดแรกเนี่ยเราต้องการให้มีขาดทุนเกิดขึ้นเท่าไหร่2 ล้านเลยบวก2 ล้านเข้าไปก็กลายเป็น3 ล้านเนาะแล้วงวดที่2เนี่ยก็5 ล้านนี้ตรงตัวไม่มีอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับไอตัว provision เนี่ยสังเกตนะว่าถ้าเป็นวิธีแรกที่เราทำแบบ progress เนี่ยเราจะทยอยตัดเขาออกเห็นไหมอย่างเงี้ยเธอตัด provision ออกแต่ถ้าวิธีนี้ทำไมครับตัดทีเดียวตอนสุดท้ายเนาะสุดท้ายไปเลยแค่นั้นเองอย่างอันนี้บ้างล่ะอันนี้ revenue เท่าไหร่ครับก็1 ล้านนี้ไม่มีอะไรก่อนเพราะว่าปีแรกเนี่ยมันยังไม่มีกำไรกับทุนอยู่แล้วเนาะต่อให้เป็นโปรเกรสวิธีนี้ก็ยังไม่มีกำไรกับทุนอยู่ดีทีนี้พอปี2ครับมาแล้วออเนอรัสมาแล้วเนาะปี2เราบอกให้เรารู้รายได้เท่าไหร่ไม่เกินต้นทุนเนาะต้นทุนคือ4 ล้านเพราะงั้นรายได้มาเลยก็เลย4 ล้านแต่อย่างที่บอกแล้วครับเราบอกว่าอะไรต้องการให้มันรู้เรารู้ขาดทุนเท่าไหร่2 ล้านเพราะงั้นก็เลยทำให้ไอ้ปี2เนี่ยคอสก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับก็เลยเป็น6 ล้านนั่นเองอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะอย่างนี้คือแปลว่าเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายแล้วครับปีสุดท้ายก็ทำไมก็เหมือนเดิม8 ล้านลบอะไรรับรู้ไปแล้ว5 ล้านเนาะก็เป็น3 ล้านตรงนี้แหละต้นทุนเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับเกิดขึ้นจริง5 ล้านแต่ทำไมครับอย่าลืมว่าขาดทุนรับรู้ไปแล้ว2 ล้านถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยต้นทุนที่เรารู้จริงๆมันแค่เท่าไหร่มันแค่5 ล้านลบเท่าไหร่ลบ2 ล้านก็กลายเป็น3 ล้านเนาะ GP ปีนี้ก็เลยเป็น0 cumulative ก็เหมือนเดิมลบ2 ล้านเหมือนเดิมเนาะเราคิดว่าตัวอย่างพวกนี้ครับตัวอย่าง4 เคสนี้เราน่าจะทำให้พวกเราเนี่ยเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับหวังเข้าใจเนาะทีนี้ครับเรามีลองทำดูอันนี้มี4 ปีอันเนี้ยขออันนี้เดี๋ยวลองทำดูนะครับอันนี้ลองทำดูเนาะลองทำดูลองไปคิดเล่นๆลองไปนอนเล่นคิดดูว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นเคสนะครับจะทำไงซึ่งอย่างที่บอกแล้วหลักการก็เหมือนเดิมเนาะแล้วเคสเนี้ยโอ้มีครบทุกอย่างเลยมี4 ปีด้วยนะครับประมาณการก็เปลี่ยนมี honoraries ด้วยลองดูนะครับลองดูทั้งแบบอะไรครับทั้งแบบ progress แล้วก็ cost recovery method นะ2 วิธีเลยนะครับเดี๋ยวเราแปะเฉลยไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดเนาะอันนี้ลองกลับไปทำคิดเล่นดูทีนี้ครับในทางเมื่อกี้จริงๆเราถือว่ารับรู้รายได้กับต้นทุนไปฉ่ำๆแล้วใช่ไหมทีนี้ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยขั้นตอนการดำเนินงานครับของการก่อสร้างเนี่ยอาจจะมีประมาณ4 ขั้นหลักคืออันดับแรกเลยเราจะมีการรับเงินจากลูกค้ามาก่อนล่วงหน้าเป็น advance ซึ่งอันนี้ถือเป็น contract liability ความหมายคือตัวที่เป็นคนก่อสร้างครับคนที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยตัว contractor เนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากจะเอาเงินตัวเองทั้งหมดไปลงทุนถูกไหมเขาอาจจะบอกว่าลูกค้าสมมตินะอย่างเมื่อกี้เนี่ย contract price คือ8 ล้านเนาะเราจะบอกว่าลูกค้าคุณของเงินล่วงหน้าก่อน 0.8 ล้านได้ไหมอย่างเงี้ยครับอันนี้ถือเป็นอะไรครับ contract liability แล้วก็ใส่ไป
บันทึกบัญชีก็เดบิตแคชถูกไหมแล้วก็เครดิตตัวแอดวานซ์ตัวเนี้ย 0.8 ล้านเนาะทีนี้ครับตัวต่อมาครับ progress ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเราให้ดูคู่กันไปเลยกันนี่ครับอย่างตัวเนี้ย progress เนาะตรงนี้ถ้าเรามาดูอย่างตัวข้อนี้แล้วกันประกอบการบันทึกบัญชีไปเลยเป็นตัวอย่างครับต้นทุนจริงเท่าไหร่1 ล้านเนาะทีนี้ครับเราจะสามารถรับรู้รายได้แล้วซึ่งรายได้ปีแรกเราบอกให้รับรู้อะไรครับ1.6 ล้านเนาะแล้วอีกคู่บัญชีที่มันรับรู้เนี่ยเป็นสินทรัพย์เนี่ยตัวนี้เป็น CA คืออะไรครับคือ contract asset ตัวนี้เราจะมองเป็นนี่อะไรครับตัวนี้จริงๆแล้วก็คือเป็น unbilled receivable คือเป็นทำไมครับเป็นลูกค้าที่ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเรียกเขาได้นะแต่มันยังไม่ถึงกำหนดชำระจำได้ไหมครับเรื่อง unbilled receivable ซึ่งตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นตัว conditional asset คือเป็นสินทรัพย์ที่มีเงื่อนไขนั่นเองเนาะทีนี้ต่อมาครับ building to customer อันนี้เป็นตอนเก็บเงินแล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับกำหนดการว่าเวลาเราเรียกเก็บเงินครับเราเรียกเก็บเงินเท่าไหร่มันจะมีกำหนดนะว่ารอบบิลรอบบินว่าเราจะเรียกบินเขาเท่าไหร่แล้วเวลาเราเรียกบินเขาเนี่ยครับส่วนหนึ่งเราก็จะทยอยทำไปเลยด้วยส่วนมากเราก็นิยมทยอยตัดตัวแอดวานซ์ที่เราอะไรครับที่เรารับเข้ามาล่วงหน้าเช่นอย่างเงี้ยเรารับเข้ามาล่วงหน้าเท่าไหร่0.8 ล้านใช่ไหมสมมตินะนี่สมมติขึ้นมาเล่นๆนะครับแล้วเราบอกว่าทุกครั้งที่เวลาเรามีเรียกบิลลูกค้าเนี่ยให้เราสมมติว่าเราบิลลูกค้าสมมติเท่าไหร่ดีสมมติเราบอกว่าเราบิลลูกค้า1 ล้านแล้วกันสมมตินะครับแล้วเราบอกว่า1 ล้านตัวเนี้ยให้เราตั้งลูกหนี้ขึ้นมาแค่90%คือ 0.9 ล้านเพราะอะไรครับเพราะว่าอีก 0.1 ล้านที่เหลือคือเป็นการที่เราทำไมไปด้วยเลยถือว่าเราใช้คืนตัวแอดวานซ์ไปด้วยเลยนะครับเพราะงั้นตัวเนี้ยก็แปลว่า CA ของเราเนี่ย contract asset เราเนี่ยจะล้างออกเท่าไหร่ครับ1 ล้านเนาะโดยที่1 ล้านเนี่ยเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าเรา 10% ตัวนี้เป็นการถ่ายถอนตัวแอดวานซ์ไปในตัวเลยก็เลยทำให้ตัวลูกนี้ที่ตั้งขึ้นเนี่ยมันเลยมีแค่ 90% นะครับแล้วเวลาเก็บเงินเนี่ยเหมือนกันครับเวลาเก็บเงินเนี่ยมันจะมีเงินส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น retention คือเป็นเงินประกันผลงานตัวเนี้ยแล้วแต่เรากำหนดนะครับเงินประกันผลงานความหมายก็คืออะไรหมายถึงว่าเช่นเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าเราจะมีการให้ลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าให้ contract price 8 ล้านนะแล้วคุณมีเงินประกันผลงานทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ดีสมมติว่าเท่าไหร่ดี สัก400,000แล้วกันตรง400,000ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าสมมุติพอคุณรับบ้านไปแล้วสมมุติว่าเราสร้างบ้านให้คุณรับบ้านแล้วปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาไอ้บ้านนี้มันเห็นเป็นเหมือนที่บอกเลยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่ามันไม่ตรงปกเงี้ยครับไอ้แบบเนี้ยก็ลูกค้าเนี่ยก็ริบเงินตรงนั้นไปเลยนึกออกไหมก็เป็นเงินค่าประกันนั่นเองรับประกันผลงานไว้ผลงานเนี่ยว่าผลงานมันต้องเป็นตามที่เราบอกนะถ้าไม่เป็นตามนี้คุณก็เอาเงินไปเลยนะครับแล้วก็หนีไปเลยนะครับตรงเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะกันเงินไว้ก่อนสมมติเราบอกว่าทุกครั้งที่เราเก็บเงินจากลูกค้านะครับไอ้ตรง cash collection เนี่ยมันแล้วแต่นะว่าเราเก็บเงินเท่าไหร่ไม่ได้แปลว่าเราเก็บเงิน0.9 ล้านเต็มมาอยู่ที่เราเก็บได้เท่าไหร่สมมติเราบอกว่าเราเก็บได้ทั้งหมดเท่าไหร่ดี 0.8 ล้านแล้วกันนะแล้วเราก็จะบอกว่าเรามีเงินประกันผลงานไว้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างอันนี้สมมติเราบอกว่าอะไรดีเราบอกว่าเรามีเงินประกันผลงานไว้สัก0.04 ล้านแล้วกันคือสมมติ40,000แล้วกันนะครับก็แสดงว่าตัวแคชที่จะเก็บมาจริงมันเก็บแค่อะไรเก็บแค่ 0.76M เก็บน้อยกว่าแล้วทำไมครับพอเราหมดสัญญาเนาะอย่างที่บอกถ้าผลงานเราไม่มีปัญหาอะไรเลยผลงานดีหมดลูกค้าต้องจ่ายเงินให้เราถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็น debit cash แล้วก็เครดิตตัว retention ซึ่งตัว retention อย่างที่บอกแล้วก็เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าลูกค้าเขาผลงานเราไม่ดีผลงานแย่เงี้ยเขาก็ไม่คืนเงินเราถูกไหมมันก็จะกลายเป็น debit expense แล้วก็เครดิตตัว retention ไปแค่นั้นเองครับทีนี้โจทย์หลักมันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันอยู่ความยากเรามองอย่างนี้เรามองว่าตรงโอเคเนาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีอะไรมากแต่ตรงที่มันจะซับซ้อนสักนิดนึงก็คือตัวการทำไมครับการหายอด CACL ปลายงวดนั่นแหละตรงนี้ครับให้เราแยกอีกนึงนะว่าตัวเนี้ยอย่างเวลาเราตรงเนี้ย1.6 ล้านตรงเนี้ยครับหมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกบิลลูกค้าได้เท่าไหร่อย่างนี้เราบอกว่าอย่างข้อแรกเนาะเราบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะบิลลูกค้าได้1.6 ล้านแล้วอย่างอันนี้ครับคือตอนที่
เราตั้งบิลจริงๆเราตั้งบิลเท่าไหร่อย่างนี้บอกว่าเราตั้งบิล1 ล้านถูกไหมตรงนี้ครับถามหน่อยว่ายอดคงเหลือของ CA เนี่ยเราตั้ง16 ล้านใช่ไหมแต่เราบิลจริงๆแค่เท่าไหร่1 ล้านก็แปลว่าปลายงวดเราเนี่ยเรามียอด CA เท่าไหร่ครับเรามียอด CA แค่ขอไปครับเรามียอด CA อยู่เนาะ0.6 ล้านเพราะอะไรครับเพราะเราถือว่าเราเรียกบิลเนี่ยน้อยกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกซึ่งตรงนี้ถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเฮ้ยสมมตินะครับเราบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะบิลลูกค้าได้เนี่ยสมมตินะเราบอกว่าเป็นเหมือนเดิมว่า1.6 ล้านแต่เราบอกเอ้ยเราบิลลูกค้าไป2 ล้านแล้วสมมติเงี้ยแบบเนี้ยครับแสดงว่าเราเรียกบิลลูกค้าเกินกว่าที่เขาจะเกินกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้ครับยอดคงเหลือมันกลายเป็นเท่าไหร่มันกลายเป็น CA เดบิต1.6 ล้านเนาะแล้วเครดิต2 ล้านยอดคงเหลือมันกลายอยู่ด้านเครดิตและไม่ใช่เดบิตมันจะอยู่ด้านเครดิต 0.4 ล้านแล้วทีนี้มันจะเป็นอะไรล่ะมันก็เป็น CA แหละครับแต่เป็น CA ที่อยู่ด้านเครดิตมันจะกลายเป็น CL แทนตรงนี้ต้องย้ำว่าเป็น CL ที่เป็นอะไรครับเป็น unearned revenue เนาะไม่ใช่ตัว advance นะคนอ่านกันนะครับตัวนี้เป็น unearned revenue ต้องแยกกันเดี๋ยวมันงงนะตรงนี้ก็จะเป็น CL 0.4 ล้านไปนะครับแล้วพองวดต่อมาล่ะสมมติงวดต่อมาครับสมมติว่าเราบอกให้งวดต่อมาเนี่ยเรามีสิทธิ์เรียกลูกค้า1.6 ล้านเหมือนเดิมแล้วเอางี้ก็ได้งวดต่อมาเรามีสิทธิ์เรียกอะไรครับงวดต่อมาเรามีสิทธิ์เรียก 1.5 ล้านเนาะใช่ไหมครับดูผิดขอไปครับดูผิดก็ว่าอยู่แปลกๆต้องดูสีเงินเนาะสีเงินสมมติเราบอกงวดต่อมาเรามีสิทธิ์เรียกลูกค้า 2.4 ล้านแต่เราบอกเฮ้ยเราเรียกจริงแค่เท่าไหร่ครับเราเรียกจริงแค่1 ล้านไม่รู้คนจะงงในตัวเลขมันเริ่มเละแล้วอย่างนี้ครับแสดงว่าทำไมแสดงว่าเราเรียกลูกค้ามาเท่าไหร่ครับ1 ล้านเองทั้งที่เรามีสิทธิ์เรียกตั้ง 2.4 ล้านอย่าลืมครับถ้าเป็นแบบนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้งวดก่อนครับที่เราเรียกมาเกิน 0.4 ล้านเนี่ยก็ให้ถ่ายถอนไปเนาะถ่ายถอนไปเพราะมันถือว่าเราทำไมครับเรียกมาแค่นี้เองชีวิตปากกาไม่ไปไหนแล้วนี่เนาะสมมุติว่าเราบอกว่าอย่างนี้ครับงวดที่แล้วเนี่ยเราเรียกบิลเข้ามาเกิน 0.4 ล้านแต่งวดเนี้ยเราบอกว่าเอ้ยเราบิลเขา1 ล้านเองทั้งที่เรามีสิทธิ์บิลเขาต้อง 2.4 ล้านก็แปลว่ามันเท่าไหร่ครับแปลว่างวดเนี้ยอย่าลืมเนาะไอ้ 0.4 ล้านเนี้ยตัดทิ้งไปเลยแสดงว่าเราถือว่าเราทำไมครับแปลว่างวดเนี้ยเราเรียกบิลน้อยกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกตั้ง 1.4 ล้านเนี่ยแต่งวดที่แล้วเราเรียกเกินไปเท่าไหร่ครับเกินไป 0.4 เนาะฟังช้าๆนะครับงวดที่แล้วเราเรียกเกินไป 0.4 ล้านแต่งวดนี้เราเรียกไปน้อยกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกตั้ง 1.4 ล้านแสดงว่าเน็ตออกมาแล้วครับแปลว่าเรามีสิทธิ์เรียกเขาอีกเท่าไหร่1 ล้านถูกไหมเพราะงั้นเลยทำให้งวดต่อมาเนี่ยครับยอดคงเหลือมันจะกลับไปอยู่ด้านเดบิตก็เป็น CA 1 ล้านบาทเพราะสังเกตไหมครับหลักการง่ายๆอย่างนี้เราพูดตั้งงานเนาะหลักการง่ายๆเราให้อย่างนี้แค่ว่าถ้าสมมติว่างวดนั้นเราเรียกบิลลูกค้าเกินกว่าที่เรามีสิทธิ์จะเรียกมันจะกลายเป็น CL ถูกไหมครับก็คือเป็นจริงๆคือ CA นั่นแหละแต่ว่าเป็น CA ที่มียอดอยู่ด้านเครดิตก็เลยกลายเป็นมันจะกลายเป็น CL เนาะก็คือเป็นทำไมครับ unearned revenue แต่ถ้าสมมติงวดไหนเราเรียกบิลลูกค้าเนี่ยน้อยกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกแบบนั้นมันจะกลายเป็น 4A โอเคนะครับให้หลักแค่นี้เนาะทีนี้เราคิดว่าเรื่อง construction เนี่ยก็น่าจะฉ่ำกันมากแล้วเดี๋ยวไปเรื่องต่อมาดีกว่าครับเรื่องต่อมาคือ real estate เนาะเรื่องนี้จริงแล้วถ้าเราจำกันได้จริงในตัวอย่างในห้องเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากเนาะซึ่งทีนี้ real estate ในหลักการนะครับจริงๆแล้วเรามองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของแล้วแต่สัญญามากกว่าคืออย่างสัญญาที่เราในห้องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรครับมีห้องชุดใช่ไหมแล้วก็มีห้องส่วนกลางซึ่งตรงเนี้ยปกติแล้วครับจริงๆไม่ว่าจะเป็น construction ก็ดี real estate ก็ดีเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเขาอยู่อย่าง construction เนี่ยเราให้ขั้นตอนแล้วว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยนอกจากเรื่องรายได้กับต้นทุนที่เราพูดรัวแล้วนอกจากเรื่องรายได้กับต้นทุนที่เราต้องรับรู้ให้ได้แล้วเนี่ยครับเราต้องรับรู้เลยครับต้องสามารถที่จะหายอด CACL ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วมันจะมีปกติสัญญาพวกนี้เวลาทำเนี่ยมันจะมีรอบการบิลที่กำหนดไปชัดเจนแล้วเพราะเราจะกำหนดไว้ชัดเจนว่าฉันจะบิลคุณเมื่อไหร่เท่าไหร่เงี้ยถูกไหมครับแล้ว
มันก็ยังมีเรื่องของอะไรครับเรื่องของ advance คือเงินที่เรารับมาล่วงหน้าเนาะว่าจะต้องหักออกจากบิลเท่าไหร่แล้วยังมีเรื่องของ retention ด้วยว่าเวลาเก็บเงินเนี่ยมันเก็บเงินมาไม่เต็มจำนวนเนาะเพราะส่วนหนึ่งมันกันไว้ก่อนกันตัว retention ไว้รับประกันผลงานไว้ก่อนนะครับทีนี้ตัว real estate เนี่ยเราขอฝากไว้สั้นๆอย่างนี้กันว่าเอาง่ายๆเนาะแค่เราสามารถรู้ได้ก่อนว่าต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับ real estate มีอะไรบ้างซึ่งจริงตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับตัว construction นั่นแหละครับความหมายคือเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะมองที่เป็นตัว period cost คือแคปตัวนั้นเป็นสินทรัพย์ถูกไหมเพราะหลักการของ real estate เนี่ยจริงๆแล้วถ้าแบบง่ายๆจริงเลยเนี่ยมันจะเป็นแค่อะไรครับสมมติเนาะเรารับเงินลูกค้ามาล่วงหน้าเช่นสมมติปกติเนี่ยเรารับเงินผ่อนมาหรือรับเงินจองเงินดาวเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดบิตแคชเครดิตตัวอันเอิร์นถูกไหมเขาถือว่าอย่างตรงเนี้ยอันเอิร์นเรเวนูคือรับล่วงหน้ามาก่อน และทำไมครับเวลาเราขายเนี่ยเวลาที่เราโอนอ่ะมันจะรับรู้ได้แล้วเราได้แล้วเราก็ทำไมครับรับเงินส่วนที่เหลือเนาะเดบิตแคชเดบิตตัวอันเอิร์นนะคือภาระตรงนี้ตัดทิ้งไปเพราะถือว่าเราได้โอนเรียบร้อยแล้วก็เลยเกิดเป็นรายได้นั่นเองและอย่าลืมครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับการขายสินค้าแหละคืออย่างนี้ถ้าธุรกิจเราอ่ะขาย real estate เป็นสม่ำอยู่แล้วเป็นสม่ำของกิจการอยู่แล้วอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็ต้องถือเป็นสินค้าของเหลือของเราถูกไหมครับก็ต้องถือว่าเป็น inventory ของเรานั่นเองอย่าลืมเท่าวันที่แบบ perpetual นะเดบิตอะไรด้วยคอร์ดคูโซแล้วก็ตัวอะไรครับ finish good นะทีนี้ว่าโดยหลักนะครับถ้ามันง่ายแค่นี้ก็ดีเนาะแต่ว่ากลยุทธ์ในการขายเราเนี่ยมันอาจจะมีได้หลายแบบซึ่งหลักเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น2แบบหลักๆเนาะคือแบบ pre sale กับ pre build คืออะไร pre sale ก็คือหมายความว่าเราอ่ะขายก่อนที่จะมีสินค้าในคลังกับอีกอันนึงคือ pre build pre build ก็คือขายตอนที่สินค้ามันมีในคลังเรียบร้อยแล้วซึ่งอย่างที่เราเรียนเนี่ยครับมันเป็นแบบ pre sale เนาะถ้าจำกันได้ก็คือพูดง่ายว่าเรามีการรับเงินลูกค้ามาก่อนรับเงินจองเงินดาวเลยก็แล้วแต่เนี่ยโดยที่ทำไมครับตอนนั้นเรือเทรดเรามีอย่างแล้วจ้างคนอื่นถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยอย่างเราเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยพูดแล้วดูวกวนเนาะเวลาเราจะมีเรือเทรดเนี่ยหรือไม่แต่คอนสตรักชั่นก็ดีอ่ะมันก็คงต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการถูกไหมครับซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นพวกอะไรครับศึกษาภูมิทัศน์ศึกษาวิเคราะห์ความเป็นไปได้เนี่ยอาจจะอย่างเช่นอะไรครับประมาณที่ว่าถ้าเรามีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย cash flow มันจะเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับซึ่งทีเนี้ยคำถามที่สำคัญที่สุดของตรงนี้ครับคือว่าไอ้ต้นทุนที่ใช้ไปตรงเนี้ยเราจะรับรู้เป็นส่วนหนึ่งของตัวสินค้าได้ไหมคือพวกนี้ว่าแคปเป็นสินทรัพย์ได้หรือเปล่าคำตอบคืออะไรครับคำตอบก็คือไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วไม่ว่าโครงการนี้เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องจ่ายอยู่ดีถูกไหมครับความหมายของเราคือหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราศึกษาเสร็จแล้วเราจะแบบว่าเฮ้ยทำต่อหรือศึกษาแล้วแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าบ๊ายบายไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ต้นทุนตรงนี้มันก็เกิดขึ้นจริงไหมครับเพราะงั้นตรงเนี้ยก็ถือเป็น expense ไปเขาจะเรียกว่าเป็น feasibility study fee นะครับคือเป็นค่าศึกษาความเป็นไปได้โครงการเนาะตรงนี้เป็น expense นะครับเนาะแต่ทีนี้ครับไอ้ต้นทุนอะไรก็ตามที่มันถ้าไม่เกิดขึ้นถ้าต้นทุนนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้สัญญานี้ไม่เกิดขึ้นอย่างที่บอกแล้วตรงขนาดมันเป็น incremental cost ไอ้ส่วนนั้นนะครับก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับเรื่อง conduction คือให้รับรู้เป็นต้นทุนส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ไปเลยนะครับทีนี้กู้ยืมเงิน1 ล้านก็ซื้อที่ดินตรงนี้ถ้าเรารู้แน่นอนแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้โครงการจะเปิดเนาะตรงนี้ก็ให้ทำไมไปเลยครับสมมติยังไม่เปิดก่อนถ้ายังไม่เปิดมันกลายเป็นแลนด์ถูกไหมสมมติเราข้ามขั้นตอนการกู้เงินไปเนาะแล้วเครดิตตัวอะไรครับเครดิตตัวแคชที่ไปกู้มาปรากฏว่าพอเราที่นี่ครับเปิดโครงการแล้วก็กลายเป็นเดบิตอะไรครับ CIP Construction in Process แล้วก็เครดิตแลนด์ซึ่งจริงๆแล้วเนี้ยจะเรียกเป็นอะไรครับ Land Held for Development ก็ได้ตรงนี้จริงก็ถือว่าเป็น IP ถูกไหมเพราะว่าหรือเป็นที่ดินที่ยังไม่รู้วัตถุประสงค์เนี่ยอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ก็ถือเป็น IP ไปทีนี้ปรากฏว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำเองเราไปจ้างคอนแทคเตอร์คือจ้างผู้รับเหมาเพราะตรงนี้ครับก็เหมือนเดิมตอนที่จ้างเข้ามาเนาะก็ทำไมครับเดบิตอะไรก็แล้วแต่คือเดบิตอะไรก็ว่าไปเนาะ
เครดิตตัวอะไรครับ payable สมมติยังไม่ได้จ่ายเงินเนาะตรงนี้ก็เกิดเป็น CIP ของเราถูกไหมถ้าสมมติว่าเขามีการทำไมครับเขามีการผลิตเสร็จไม่ผลิตก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ซึ่งจริงๆตรงนี้เรามองแบบนี้ก็เหมือนเราเป็นฝั่งนู้นเมื่อกี้นี้อะไรเนี่ยฝั่งนู้นเมื่อกี้นี้หมายถึงงี้ครับหมายถึงว่าตัว construction เราบอกแล้วใช่ไหมว่าระหว่างที่ผลิตเนี่ยไอ้ที่ทยอยผลิตน่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็กลายเป็น CIP เป็น construction in process ของลูกค้าถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันก็แสดงว่าตอนนี้เราเหมือนเราเป็นลูกค้าของ contractor นะครับแต่เพียงแต่ว่าพูดแล้วงงเอง ตรงนี้ก็เป็น CIP ของเราไปเองแค่นั้นเองแล้วฝั่งคอนแทคเตอร์ก็เหมือนเดิมมันจะเหมือนฝั่งเมื่อกี้ที่เราทำมานะครับคอนแทคเตอร์เขาจะทยอยได้ไปก็ทยอยบิลเราก็ว่าไปตรงนี้ไม่ใช่เมนพอยต์นะลูกค้าแต่เงินจองก็บอกไว้แล้วนะครับก็คือเดบิตตัวแคชเครดิตอันเอิร์นเนาะอย่างที่บอกเพราะมันยังไม่ได้โอนให้ลูกค้าเสร็จแล้วทีนี้จ่ายวันโอนก็ตามนั้นเลยครับคือ0.9 ล้านเนาะแต่นี้ปรากฏว่าข้อนี้บอกว่าอะไรครับเราบอกว่าห้องชุดเนี่ยมันราคาห้องละ0.7 ล้านบาทใช่ไหมครับค่าบริการส่วนกลาง0.3 ล้านบาทแล้วทีเนี้ยไอ้คำว่าบริการส่วนกลางเนี่ยสังเกตไหมว่าอย่างข้อเนี่ยเราถือว่ามี2 PO เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวนี้มันแยกจากกันเนาะแล้วตรงค่าบริการส่วนกลางเนี่ยมันเป็นเซอร์วิสซึ่งเซอร์วิสเราบอกแล้วพวกนี้โดยหลักมันจะรับรู้ได้เป็นแบบไหนครับเป็นแบบโอเวอร์ไทม์ใช่ไหมถ้าจำกันได้ส่วนตรงนี้เรารับรู้ไปเลยพอยต์อินไทม์นี่เนาะจุดแตกต่างเห็นไหมพูดตั้งนานจับใจความไม่ค่อยได้คือตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้รายได้ที่รับรู้เนี่ยแปลว่าไอ้ตอนที่ลูกค้าจ่ายเงินวันโอนเนี่ยก็คือแบบว่าวันนั้นแหละเราโอนลูกค้าถูกไหมจะเกิด revenue ตรงนี้0.7 ล้านบาทแล้วเนาะแล้วตรงเนี้ยยังไม่ได้รู้เป็น revenue เนาะเป็น defer revenue เพราะอะไรครับเพราะมันต้องขึ้นอยู่กับการบริการที่เราทยอยให้ไปเช่นเราบอกว่าเราให้บริการลูกค้าเท่าไหร่1 ปีเงี้ยโอเคแล้วก็ทยอยเราด้วยได้ไปตามงวดเวลานั้นไปจนหมดตอนแรกมันจะเป็น defer revenue ก่อนซึ่ง defer revenue ก็คือเป็นอะไรครับก็เป็นหนี้สินนั่นเองเนาะเพราะงั้นอย่างตรงนี้ครับอย่างสมมติเราบอกว่าลูกค้าจ่ายเงินมันโอน0.9 ล้านใช่ไหมเขามีการจ่ายเงินจอง0.1 ล้านก็แสดงว่าตรงนี้มันที่บัญชีมันต้องทำไงครับก็ต้องเดบิตอันเอิร์นทิ้งเนาะ0.1 ล้านเนี่ยแล้วเดบิตตัวแคชใช่ไหมจ่ายเงินมา0.9 ล้านแล้วก็ตัวเครดิตเนี่ยเครดิตอะไรครับเครดิตตัวเซลล์เรเวนูนั่นแหละเรเวนูตรงนี้0.7 ล้านใช่ไหมที่เราบอกส่วน0.3เนี่ยมันยังไม่ได้เพราะรู้ไหมครับเพราะมันต้องเป็นดีเฟอร์อยู่ดีเฟอร์เรเวนูคือเป็นส่วนที่เป็นส่วนกลางต้องดีเฟอร์อยู่แต่ทีนี้ครับสมมุติว่าเราบอกว่าเราดันมีอะไรครับเราดันมีตัว consideration payable เกิดขึ้นเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราจ่ายค่าโอนแทนลูกค้าแทนลูกค้าจะจ่ายเองเนี่ยเราดันจ่ายให้เงี้ยครับสมมตินะเราบอกว่าตัวนี้ครับแปลว่าราคารวมจริงมันเท่าไหร่1 ล้านใช่ไหมครับ transaction price คือ1 ล้านแต่เราบอกว่าเราจ่ายค่าโอนให้ลูกค้าเนี่ย100,000 บาทก็แสดงว่า100,000 บาทตรงนั้นมันต้องหักออกนะครับเพราะมันเป็น consideration payable ก็กลายเป็นว่า transaction price คือเท่าไหร่ครับคือ1 ล้านลบ 0.1 ล้านก็เหลือแค่ 0.9 ล้านนั่นเองเลยทำให้ตรงนี้ครับมันต้องมีการปันส่วนกันแล้วเพราะมันมีหลาย PO ถูกไหมอย่างนี้มี2 PO ก็เลยทำให้ตรงเนี้ย transaction price เอาคิดไงครับมันแล้วแต่คนคิดนะคิดแบบไหนก็ได้ตรงเนี้ย transaction price ก็เลยเป็น 90% ของราคาเดิมเพราะตอนแรก1 ล้านเนาะตอนนี้มันเหลือแค่ 0.9 ล้านแล้วก็เลยทำให้ราคาที่ปันส่วนเนี่ยตอนแรกอันนี้คือเอกเทศเนาะถ้าปันส่วนมาจริงๆมันก็คูณ 90% เข้าไปมันจะได้เป็น 0.3 ล้านตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็เป็น 0.27 ล้านเนาะบวกกันต้องได้เท่าไหร่บวกกันต้องได้ 0.9 ล้านแค่นั้นเองเลยทำให้ตรงเนี้ย revenue ที่เรารู้จริงเนี่ยตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะถ้าบอกว่ามันมีอย่างนั้นต้องเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับเปลี่ยนเป็น 0.63 ล้านส่วนตรง defer นี้ก็เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ 0.27 และอีกที่เหลือเนี่ยก็เป็นอะไรครับเราจ่ายให้ลูกค้าแทนลูกค้าก็เป็น payable เนาะถ้าจ่ายแล้วก็เปลี่ยนเป็น cash นั่นเองโอเคนะครับตรงนี้หลักการอย่างที่บอกแล้วเราให้แค่นี้ว่าตรงนี้อาจจะทุกคนจะรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เห็นพูดอะไรเลยนะครับก็คือตรงเนี้ยเราแค่อยากจะให้ว่าหลักการของ real estate นะต่างจาก construction ตรงที่ว่าตัว real estate ครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาเป็น point in time ซะเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นส่วนที่เป็นบริการอย่างเงี้ยหรือส่วนที่เป็น specialize ซึ่งมันคือพูดง่ายว่าถ้าเขาไม่ได้เข้าเงื่อนไข overtime เนี่ย
เขามักจะเป็น point in time ถูกไหมเราก็รับรู้รายได้วันที่โอนไปเลยแล้วตรงเนี้ยที่เราฝากไปเรื่องของอะไรครับเรื่องของตัวต้นทุนที่เกี่ยวข้องว่าอย่างตัวเนี้ยต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างเช่นอะไรว่าครับต้นทุนศึกษาคอมเป็นไปได้โครงการนี้ไม่เกี่ยวข้องเลยเนาะแต่ตัวอื่นที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเพิ่มให้ก็ได้เช่นเลยครับที่เราเรียนกันมาพวกค่าขออนุญาตก่อสร้างอย่างเงี้ยค่าออกแบบอะไรพวกเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยครับถามหน่อยว่าถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่คิดที่จะทำสัญญาเนี้ยไอ้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นไหมครับไม่เกิดถูกไหมครับเพราะงั้นตรงนี้คือคีย์เวิร์ดหลักว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดสัญญาเนี้ยมันจะกลายเป็นทำไมครับกลายต้องแคปเป็นตัวต้นทุนของสินทรัพย์ตัวนั้นแต่ถ้ามันไม่ทำให้ตรงเนี้ยศึกษาความเป็นไปได้อย่างที่บอกครับต่อให้เราไม่ทำสุดท้ายเราตัดสินใจว่าโครงการนี้ไม่ทำเนี่ยมันก็เกิดอยู่ดีจริงไหมแต่พวกนี้มันจะเกิดก็ต่อเมื่อไรก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำโครงการนี้แล้วถามว่าต้นทุนตรงนี้ไม่ยอมให้มีได้ไหมครับไม่ได้ถูกไหมเพราะถ้าไม่มีมันก็สัญญานี้มันก็ไม่เกิดแค่นั้นเองนะครับก็ขอฝากเท่านี้เนาะสำหรับตัว real estate จริงๆก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะจากที่เราเรียนกันมาแต่ว่าตอนนี้เราขอแค่เน้นคอนเซ็ปต์เป็นหลักละกันตรงพวกนั้นมันเป็นพวกที่เหลือมันจะเป็นพวกปลีกย่อยที่ต้องไปดูเพิ่มเติมเช่นการคำนวณเงี้ยเช่นมันมีหลายห้องหลายอะไรเงี้ยก็แค่เปลี่ยนไปตามห้องแต่อย่างนี้ถามหน่อยอย่างอันเนี้ยก็แสดงว่าอะไรครับไอตัวพวกเนี้ยค่าอนุญาตก็ดีค่าแบบก็ดีพวกเนี้ยมันจะต้องกลายเป็นอะไรครับแล้วก็รวมถึงไอตัวเงินที่จ่ายให้คอนแทคเตอร์ด้วยพวกนี้ครับมันต้องกลายเป็นอะไรต้องกลายเป็นคอร์ดกุโซถูกไหมเมื่อเราโอนสมมติเราบอกว่าจ่ายคอนแทคเตอร์เนี่ยเราบอกว่า2 ล้านเนี่ยมันสำหรับกี่ห้องสำหรับ4 ห้องนะก็แปลว่าห้องหนึ่งจริงมันแค่เท่าไหร่ครับ 0.5 ล้านเนาะแล้วเราบอกว่าเรามีตรงนี้อีกเท่าไหร่ 0.2 ล้าน0.1 ล้านแล้วกันนะก็เลยทำให้คอร์กุโซเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น 0.6 ล้านเนี่ยคอร์กุโซแค่นั้นเองนะครับส่วนที่บอกแล้ว feasibility เนี่ยก็ไปอยู่ใน S&A ไปนะครับเอาล่ะเราพูดถึงเรื่องของตัวอะไรครับรับรู้ได้ของก่อสร้างก็ขายสังหารมาพอสมควรแล้วซึ่งก็หวังว่าน่าจะได้ดีเทลไปเยอะแล้วเราพูดอีก2เรื่องที่เหลือครับคือเรื่องของ NP เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ขั้นต้นเนี่ยครับจนถึงล่าสุดเนี่ยขั้นต้นกลาง1กลาง2ถึง2บทก่อนเนี่ยเราพูดถึงแต่กิจการที่เป็นเป้ถูกไหมเป้ก็คือเป็น PAE นั่นแหละเป็น Public ใช่ไหมครับก็คือพวกนี้เป็นกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะแต่ถ้า NP เนี่ยคือเป็นกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะซึ่งทีนี้ครับเราจะพูดอย่างนี้เวลาพูดถึงมาตรฐานแรงงานทางการเงินของไทยเนาะเราจะพูดได้ว่ามาตรฐานแรงงานทางการเงินของไทยเนี่ยมันมีหลักๆ2ชุดใหญ่นะครับคือชุดใหญ่กับชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยคือเป็นชุดเป้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยคือเขาเรียกว่าเป็นชุดใหญ่เนาะเป็นเป้แต่ทีนี้ครับชุดเล็กเนี่ยมันมาเกิดขึ้นประมาณตอนปี54เลยทำให้กิจการขอไปครับเลยทำให้มาตรฐานของไทยเนี่ยมันเลยมี2ชุดนี้ชุดเล็กเนี่ยเขาจะใช้สำหรับกิจการที่ไหมครับกิจการที่มีขนาดกลางขนาดเล็กอย่างเงี้ยถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าชุดใหญ่ครับมันมีทำไมครับวัตถุประสงค์ของชุดเล็กเนี่ยก็คือมันจะลดต้นทุนในการจัดทำเพราะเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราทำพวกการบัญชีพวกเนี้ยมันมีต้นทุนถูกไหมในการจัดทำต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะรวบรวมข้อมูลจัดทำระบบนู่นนี่นั่นซึ่งถ้ากิจการที่เขาขนาดกลางขนาดเล็กครับที่เขาไม่ได้มีส่วนในเสียสาธารณะเนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นมากถูกไหมคือบางทีมันกลายเป็นเพิ่มภาระให้เขาไว้ง่ายถูกไหมครับคือเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่างเบเนฟิตที่ได้เนี่ยเพราะปกติแล้วต้องพูดอย่างนี้การบัญชีที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่ปี1เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราได้สารสนเทศที่จำเป็นในการตัดสินใจถูกไหมไม่ว่าจะเป็นตัวเราก็ดีผู้ใช้ภายในที่เป็นตัวเราก็ดีหรือว่าจะเป็นผู้ใช้ภายนอกก็ดีซึ่งตรงนี้ครับบางครั้งเนี่ยคือแน่นอนล่ะข้อมูลถ้ามันยิ่งถูกต้องยิ่งเป๊ะยิ่งแม่นยำมันก็ดีใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือเราต้องเทียบได้ว่าระหว่างเบเนฟิตที่เราได้เนี่ยกับคอสที่ต้องลงทุนไปในการจัดทำเนี่ยมันคุ้มกันหรือเปล่านะครับก็เลยลดต้นทุนการจัดทำเนาะแล้วก็จริงๆแล้วตัว NP ต้องบอกนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ไทยเราจัดทำขึ้นมาเองแต่เมื่อตอนปี65เนี่ยเขาก็พยายามปรับปรุงแล้วนะครับให้มันทำไมให้มันเป็นสากลมากยิ่งขึ้นแต่โดยหลักอย่างที่บอกแล้วครับที่มีขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อลดต้นทุนการจัดทำทีเนี้ยก่อนที่จะพูดถึงว่าเราต้องทำเป้หรือ NP เนี่ยก็ต้องไปดูก่อนนะว่าปกติแล้วครับผู้ที่มีหน้าที่จัดทำบัญชีที่ภายใต้สภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยต้องไปดูตามอะไรครับต้องไปดูตามพระราชบัญญัติการบัญชีปี43นะครับพรบ
การบัญชีปี43เนาะเขาจะมีกำหนดไว้อยู่นะครับอยู่ในมาตรา8นะลองไปค้นหาดูนะครับว่าถ้าเป็นคนที่เข้าในกลุ่มพวกนี้ครับจะต้องทำไมครับทำบัญชีตามเป้หรือเอ็นเป้ซึ่งอะไรครับเขาบอกงี้ครับกลุ่มแรกเนี่ยนะกลุ่มแรกเนาะอันนี้คือมาตรา8 วรรค 1อะไรบ้างครับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัดเนาะพวกนี้ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คืออะไรครับก็คือนิติบุคคลที่พูดง่ายว่าตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยถูกไหมว่าง่ายถ้าเรามองอย่างนี้ส่วนขณะที่ตัวอันต่อมาเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่มาประกอบธุรกิจในไทยนั่นเองเนาะและสุดท้ายคือกิจการร่วมค้าตามประมวลรัษฎากรซึ่งก็พวกเราเรียนว่า taxation ถูกไหมใช่ไหมครับที่ว่าก็คืออะไรครับก็คือนิติบุคคลนั่นแหละแล้วทำการค้าร่วมกับนิติบุคคลอื่นก็ได้หรือเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้โดยที่ต้องมีทำไมครับจะต้องลงทุนร่วมกันถูกไหมครับแบ่งกำไรร่วมกันแล้วก็รับผิดชอบร่วมกันเนาะนี่คือกลุ่มแรกเนาะก็สรุปง่ายๆเลยแสดงว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดก็คือเป็นนิติบุคคลถูกไหมแล้วก็กิจการร่วมค้านั่นแหละส่วนอีกที่เหลือครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่นิติบุคคลอันนี้ก็จะเป็นบุคคลธรรมดารวมถึงห้างส่วนที่ไม่จดทะเบียนด้วยเนาะเพราะห้างส่วนที่ไม่จดทะเบียนเนี่ยก็ถือเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกันนะครับที่ประกอบธุรกิจวิดิทัศน์ซีดีเนี่ยหรือว่างาช้างเนี่ยพวกเนี้ยก็จะอยู่ในมาตรา8 วรรค 2ซึ่งถ้าเราเข้ากลุ่มพวกเนี้ยครับถ้ามีชื่อที่เอ่ยมาเนี่ยแล้วเรากิจการเราอยู่ในกลุ่มเนี้ยแล้วมันตรงตามเงื่อนไขอื่นเพราะเราเชื่อว่ามันคงมีเงื่อนไขอื่นด้วยนะครับต้องลองไปเช็คเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอันใดอันหนึ่งในนี้แล้วเงื่อนไขตรงตามที่เขากำหนดหมดแสดงว่าตรงนี้เราต้องไปพิจารณาต่อว่าฉันจะทำเป้หรือเอ็นเป้นะครับแต่อย่างจุฬาเนี่ยจุฬาเป็นนิติบุคคลถูกไหมครับแต่จุฬาเป็นราชการถ้าอย่างจุฬาเนี่ยก็จะทำตัวการบัญชีเนี่ยทำตามอะไรครับกรมบัญชีสหกรณ์ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวนิติบุคคลอื่นเนี่ยหรือว่าบุคคลธรรมดาอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขในนี้ให้ทำไมเลยครับให้ไปทำการบัญชีตามที่หน่วยงานอื่นกำหนดเนาะแต่ถ้าเข้าตามนี้มาพิจารณาต่อเลยครับว่าเป็นเป้หรือเอ็นเป้ซึ่งที่เราเขียนอยู่4ข้อนี้นะครับหมายถึงกลุ่มกิจการที่ต้องใช้อะไรครับต้องใช้เป้เช่นอย่างอันแรกเนี่ยมีตราสารทุนประสานหนี้ซื้อขายในตลาดสาธารณะทั้งแบบ over the counter ในประเทศต่างประเทศกันนี้ก็นับหมดนะครับหรืออะไรครับอยู่ระหว่างนำส่งการเงินให้กลต.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกนี้นะครับดูแลสินทรัพย์คนอื่นนี่ต้องย้ำว่าดูแลสินทรัพย์คนอื่นเนี่ยอันนี้เป็นในวงกว้างเนาะเช่นพวกแบงก์ต่างๆนะประกันชีวิตประกันภัยหลักทรัพย์กองทุนรวมแล้วก็ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าไทยและสุดท้ายคืออะไรครับบริษัทมหาชนทั้งหลายแหละพวกนี้ก็จะเป็นเข้ากลุ่มเป้นะก็เป็นชุดใหญ่ทีนี้ว่าอีกอันหนึ่งรับจำนำตัวจำนำเนี่ยตรงนี้ครับถ้าเราไปดูตามที่เขากำหนดมาเนาะเอ็นเป้เขาจะบอกว่าตรงเนี้ยรับจำนำเนี่ยให้เป็นเอ็นเป้ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการดูแลสินทรัพย์คนอื่นถูกไหมที่เป็นสังหาริมทรัพย์เงี้ยแต่ว่าโอเคเขาให้เป็นเอ็นเป้ได้นะครับทีนี้ถามว่าเอ็นเป้ที่บอกแล้วเนาะเขาต้องการที่จะลดต้นทุนการจัดทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักให้เราคิดไว้เสมอครับว่าเอ็นเป้มันต้องไม่มีทางยากกว่าเป้ถูกไหมเพราะถ้ายากกว่าเนี่ยมันก็ยิ่งแย่กว่าเดิมใช่ไหมครับมันแย่กว่าเดิมซึ่งเอ็นเป้เนี่ยเนาะหลักๆเลยเนี่ยข้อสมมุติของเขายังเหมือนเดิมนะครับก็คืออะไรครับพวกเรื่อง going concern เนี่ยเหมือนเดิมนี่ลองไปอ่านดูได้นะครับแต่มันจะต่างเลยครับเราพูดเริ่มจุดต่างแล้วจุดต่างที่จะพูดกันเนี่ยครับจะพูดตัวหลักๆพอนะเพราะว่าจริงๆถ้าไปดูเนี่ยมันจะมีของที่ทางสภาเขาทำมาให้อยู่นะครับมันจะมีกำหนดประมาณ28 บทเลยแล้วเขาเปรียบเทียบระหว่างเป้กับเอ็นเป้แต่เราพูดเท่าตัวหลักพออย่างเช่นเรื่องที่สำคัญคืองบการเงินว่าถ้าเราจำมันได้ครับงบการเงินเนี่ยเวลาเราทำในเป้เนี่ยมันจะมีหลักๆ5 งบถูกไหมหรือบางคนจะเรียก4+1ก็ได้ก็คือมีงบอะไรครับงบฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยงบการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของงบกระแสเงินสดและหมายเหตุประกอบงบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเอ็นเป้นะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยคุณไม่ต้องทำก็ได้งบกระแสเงินสดเนี่ยเป็นออปชั่นนอลคือทำหรือไม่ทำก็ได้ถ้ากิจการมองว่าทำแล้วมันทำให้กิจการได้ประโยชน์เนี่ยก็โอเคก็ทำได้แต่ถ้าไม่ทำว่าอะไรไหมก็ไม่ว่าอะไรนะครับและตัวงบกำไรทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เป็นออปชั่นนอลเช่นกันคือคุณจะไม่ทำก็ได้นะครับก็แสดงว่า
optional เนี่ย OCI ก็ optional ด้วยนะแล้วตัวนี้ครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจำมาได้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับงบกำไรขาดทุนแบบอะไรครับเขาเรียกแบบดั้งเดิมเนาะคือเป็นแบบที่ทำไมมีอย่างเงี้ยสมมุติว่ามีเซลส์ลบอะไรครับลบ cost of goods sold เนาะได้เป็น gross profit อะไรเงี้ยแบบดั้งเดิมแล้วก็ลบอะไรครับ S&A แล้วก็ตืดอันนี้แบบดั้งเดิมเนาะแต่อีกแบบนะครับคือแบบเขาเรียกว่าเป็นงบกำไรขาดทุนแยกตามลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะอะไรธรรมชาติหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นชื่อใหม่ที่กรมพัฒน์เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงชื่อไปนะครับตรงนี้มันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นเซลส์แล้วก็บวกตัวเลยครับ other income อย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาลบตัวต้นทุนนะครับเขาจะไม่ได้แยกแบบนี้เขาจะแยกเป็นต้นทุนตามแบบแล้วแต่ว่าต้นทุนตามกิจกรรมเราพูดอย่างนี้กันเราพูดว่าต้นทุนเนี่ยเขาแยกตามกิจกรรมตรงนี้ก็ลองไปดูเพิ่มมาเนาะว่ามันเป็นยังไงซึ่งตรงนี้ครับเราจะบอกแบบนี้เราจะบอกว่าถ้าเป็นเป้นะครับที่เราเรียนมาเนี่ยหลักๆที่เราเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะคุ้นกันแบบนี้เนาะถ้าเป้ใช้งบแบบนี้ครับนำเสนอในงบการเงินเนี่ยในหมายเหตุคุณต้องเปิดเผยแบบนี้ด้วยในหมายเหตุแต่ถ้าเป็นเอ็นเป้คุณทำแค่แบบนี้แบบเดียวแล้วพอไหมพอนะครับแบบนี้ไม่จำเป็น optional นะครับและตัวอื่นอยู่เหมือนเดิมเนาะและอีกอย่างนึงคือเราให้คีย์เวิร์ดอย่างนี้นอกจากตรงนี้ครับนอกจากงบการเงินแล้วเนี่ยมูลค่าที่วัดนะครับการวัดมูลค่าเนี่ยของ n p เขาจะพยายามลดการใช้ fair value เพราะ fair value เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีต้นทุนในการหามาที่มันสูงไหมเพราะบางทีมันไม่ได้หาง่ายๆอย่างเงี้ยครับก็จะพยายามลดการใช้ทีนี้ครับเราดูอีกตัวที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือว่าที่ตารางเนาะว่าเนี้ยแต่เรื่องเนี่ยการบัญชีเนี่ยมันมีประเด็นที่แตกต่างเลยบ้างเอานี้หลักๆนะครับถ้าไหนเหมือนกันเราจะไม่พูดเนาะอย่างลูกหนี้ครับลูกหนี้ที่เป็นสิ่งแตกต่างเนี่ยคือเรื่องของการคำนวณค่าเบิกกันด้วยค่าเนาะซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยวิธีเป้เนี่ยเราใช้วิธีในแบบเป้เราใช้วิธีครับ ECL คือ expected credit loss นะคือเป็นผลกระทบด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตัวเนี้ยพวกนี้มันก็เป็นตาม TIS เบิร์ก9นั่นแหละจริงไหมทีนี้ครับถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ย NP เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษามนุษย์มากขึ้นนิดนึงก็จะเป็นค่าเผื่อหนี้ส่วนใหญ่ศูนย์ซึ่งจริงความหมายก็เหมือนกันนั่นแหละถูกไหมเขาเป็นหนี้ค่าไว้เก็บเงินไม่ได้เนาะทีนี้ครับการคำนวณเนี่ยมันจะต่างกันเนาะเพราะว่าถ้าเป็น NP เนี่ยเขาจะให้เลือกคำนวณได้3วิธีครับแบบร้อยละของยอดขายเชื่อสุทธิลูกหนี้ที่ค้างชำระตามอายุเนาะแยกตามอายุแล้วก็ลูกหนี้แต่อะไรก็ว่าไปเนาะนี่คือ NP เนาะอย่างที่บอกแล้วก็เปลี่ยนชื่อนิดนึงเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ซึ่งจริงชื่อนี้ถ้าเราไปดูตามเลทก็จะเจอกันเยอะนะครับชื่อนี้เนาะแล้วก็ inventory เนี่ยจริงๆก็แทบจะเหมือนกันเลยไม่ต่างกันหรอกการตีราคาตาม ตาม LCNRV เนี่ย LCNRV คืออะไรครับก็คือว่าสมมติว่าต้นทุนของเราเนี่ยกับ NRV เนี่ยเกิด NRV มันน้อยกว่าเนี่ยเราต้องมีการปรับมูลค่าลงถูกไหมซึ่งตรงนี้ครับถ้าเป็นเป้เนาะก็คือให้ทำไมครับมันจะมีชื่อบัญชี loss ก็คือขาดทุนในการปรับมูลค่าเป็น NRV แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เข้าที่คอร์กุโซอยู่ดีนั่นแหละแต่ถ้าเป็น NP เขาบอกว่าอะไรครับก็ให้ตามเข้าไปนี้ได้เลยจริงๆถามว่ามันต่างไหมเรามองก็ไม่ต่างกันถูกไหมครับแต่แค่ว่าตรงเนี้ยก็คือเหมือนไม่ต้องมานั่งแยกชื่อบัญชีแล้วคือคุณจะเข้าต้นขายก็เข้าไปเลยแค่นั้นเองเห็นไหมครับมันจะไม่มีทางยากขึ้นเนาะแล้วก็ investment ครับตัวเงินลงทุนเนี่ยถ้าเป็นเงินทุนที่ไม่ได้ถือไว้เพื่อค้าเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยบางทีเขาบอกว่าอะไรครับเฮ้ยกำไรทุนนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ยรับรู้เข้าเลย AFVOCI ถูกไหมครับแต่ถ้าอันเนี้ยเนื่องจากว่าบางทีมันไม่มี OCI เนาะก็ให้ปรับไปที่เลยครับ SE คือส่งเจ้าของได้เลยโดยตรงไม่ต้องปรับเข้า OCI แล้วนะครับอย่าง PPE นะPPE เนี่ยการวัดมูลค่าเนี่ยก็มี2แบบหลักถูกไหมก็คือ cost หรือว่า revalue ซึ่งถ้าเป็น revalue เนี่ยมันต้องอาศัยอะไรครับอาศัยตัวข้อมูลเรื่อง fair value เนาะทีนี้ครับ NP เขาบอกว่าเฮ้ย prefer วิธี cost มากกว่าแต่ถามว่าใครใช้ตัว revalue ผิดไหมก็ไม่ผิดอยากทำก็ทำนะครับแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณต้องทำให้มันเป็นสม่ำนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยงวดนี้ revalue งวดออกมาเป็น cost อย่างเงี้ยไม่เอานะครับแล้วตรงนี้อีกอย่างนึงคือที่เขาปรับนะเขาปรับเรื่องของการทำไมครับความถี่ในการวัดในการทบทวนมูลค่าเพราะปกติถ้าเป็นสินทรัพย์ถาวรเนี่ยมันต้องมีการทบทวนมูลค่าตลอดถูกไหมครับซึ่งถ้าเป็นเป้เนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยทุกปีนะแต่ถ้าเป็นเป้อาจจะบอกเฮ้ยเขาไม่ได้บอกว่าทุกปีหรอกแต่เขาบอกแค่ว่าอย่างเป็นสม่ำก็อาจจะไม่ต้องทุกปีก็ได้อาจจะบ่อยน้อยลงหน่อยนึงนะครับ IP ตัวอสังหาริมทรัพย์การลงทุนเนาะ investment property
อันนี้ก็คล้ายๆกับ PBE ก็คืออะไรครับเขาจะเน้นตัว cost value ใช้วิธี cost มากกว่า fair เนาะใช้ fair ได้ไหมก็แล้วแต่คุณจะใช้แต่ถ้าคุณใช้คุณก็ทำไม่ได้ตลอดแล้วกันอะไรแบบนี้นะครับ intangible asset การจัดจำหน่ายสินทรัพย์ที่ไม่ทราบอายุเนาะถ้าเป็นเป้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับให้ไปดูแค่ค่าเผื่อได้ค่าพอแต่ถ้าเป็นเอ็นเป้เนี่ยเขาให้ตัดจำหน่ายอายุกำหนดไม่เกิน10 ปีคือน้อยกว่านี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอะไรครับมันจะเป็นตรงเงื่อนไขทางภาษีเนาะโดยเสริมนิดนึงว่าไอ้ตัวก็ค่าเผื่อได้ค่าเท่าไหร่ได้ครับทั้ง investment ทั้ง BPE ทั้ง IP อะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นชุดใหญ่เราใช้คำว่าค่าเผื่อก็ได้ค่าใช่ไหมแต่ชุดเล็กเขาใช้คำนี้ครับเขาใช้คำว่าค่าเผื่อมูลค่าลดลงเนาะจริงๆถามว่าความหมายเหมือนกันไหมก็เหมือนกันแหละครับแต่แค่ว่ามันเปลี่ยนชื่อนิดนึงแค่นั้นเนาะเปลี่ยนชื่อมันดูง่ายขึ้นนิดนึงนะครับตัว revenue เรื่องหลักที่เราเรียนมาเลยก่อนมิดเทอมแล้วก็หลังมิดเทอมด้วยการรับรู้เนี่ยถ้าเป็นชุดใหญ่บอกว่ารับรู้เมื่อโอนคอนโทรลถูกไหมแต่ถ้าชุดเล็กเขาบอกว่าอะไรครับรับรู้เมื่อโอนผลตอบแทนและความเสี่ยง risk and reward นั่นแหละต่างตรงนี้และก็อย่างที่ต่างคือวิธีการรับรู้ครับเขาบอกว่าถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยสามารถรับรู้วิธีด้วยแบบตามเปอร์เซ็นต์ก็ได้คือเป็น progress นั่นแหละถูกไหมครับหรือว่าอะไรครับหรืออย่างหนึ่งที่มันจะมีเพิ่มพิเศษขึ้นมาคือรับรู้ตามเงินที่ชำระซึ่งตรงนี้ขอไม่พูดถึงเพราะว่าในทางปฏิบัติไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับแต่ตัวที่จะขอเน้นจริงๆคือ lease ครับเรื่องสัญญาเช่าเพราะสัญญาเช่าเนี่ยมันจะมีจุดต่างหลักๆคือฝั่งผู้เช่าครับการวัดจัดประเภทเนี่ยจำได้ไหมครับถ้าเป็นชุดใหญ่ที่เราเรียนมาเนี่ยผู้เช่ามันจะไม่มีการมานั่งจัดประเภทว่าเป็นอะไรครับว่าเป็น financing หรือ operating เนาะเขาจะดูแค่ว่ามันเข้า exemption to the rule หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าเนี่ยเราต้องทำไมครับเราต้องมีการตั้งตัว ROU คือ right of use แล้วก็เครดิตตัว lease liability ขึ้นมาถูกไหมครับแล้วผลต่างมันจะต้องมีอะไรมันต้องมาคิดเรื่องของ present value ด้วยมันทำให้เกิดตัวผลต่างคือตัวดอกเบี้ยจ่ายเราตัดบัญชียังจำได้ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าเงื่อนไข exemption to the rule เนี่ยก็คือมีอะไรครับอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าต่ำเช่นพวกมือถืออย่างเงี้ย iPad ที่มันไม่ใช่พวกอะไรครับส่วนมากมันจะเป็นพวก office equipment เนี่ยที่ถือว่ามูลค่าไม่สูงเนี่ยหรือว่าเป็นสัญญาเช่าที่อายุไม่เกิน12 เดือนเนี่ยแบบเนี้ยเขาถือว่าเข้า exemption to the rule ก็คือทำไมครับให้รับรู้ค่าเช่าจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเป็นเส้นตรงก็คือไม่ต้องมาตั้งหนี้สิน risk liability ให้วุ่นวายนะแต่ทีนี้ครับพอเป็น NP เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เขาบอกว่าผู้เช่าเนี่ยต้องมีการพิจารณา finance หรือว่า operating lease ซึ่งมันจะไม่เป็นคล้ายๆกับฝั่งผู้ให้เช่าแล้วแต่ต้องย้ำก่อนครับว่าอันเนี้ยไม่ได้แปลว่าผู้เช่าต้องคิดเหมือนกันเนาะอย่างที่บอกคือแยกกันคิดไม่ใช่ว่าต้องคิดร่วมกันสมมติว่าผู้ให้เช่าบอกว่าเฮ้ยเขาจะประเภทเป็น finance หรือจะประเภทเป็น operating ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ซึ่งตรงนี้ถามว่าถ้าเป็น finance lease เนี่ยเราจะต้องทำไมครับก็ต้องรับรู้ตัวอะไรตัว ROU แล้วก็ lease liability แต่ถ้าบอกว่าเป็น operating lease เราก็รับรู้ตัวอะไรครับรับรู้ตัวค่าใช้จ่ายเป็นเส้นตรงไปเลยไม่ต้องมานั่งตั้งหนี้สินก็คือพูดง่ายว่าไอตัว operating lease น่ะมันก็จะเหมือนอะไรครับเหมือน exemption to the rule นั่นแหละถูกไหมครับซึ่งทีเนี้ยถามว่าเขาทำอย่างนี้ทำไมใช่ไหมครับความหมายคืออย่างนี้ครับแปลว่าโดยปกติเนี่ยไอชุดใหญ่เนี่ยผู้เช่าไม่ค่อยเข้าตัวเงื่อนไขตรงนี้หรอกนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยอาจจะอุปกรณ์มีมูลค่าสูงเนาะหรือว่าสัญญามันระยะยาวพวกเนี้ยมันก็จะไม่เข้า exemption to the rule แล้วพอไม่เข้าเนี่ยครับมันก็จะทำให้ทำไมครับเขาต้องมีตั้งหนี้สินเพิ่มขึ้นมาซึ่งอย่างที่บอกแล้วกิจการเขาไม่อยากมีหนี้สินเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเขาก็เลยทำไมครับพอเป็นชุดเล็กเนี่ยเขาก็เลยบอกให้เลือกได้ให้คุณเลือกได้ว่าไม่ใช่เลือกสิให้คุณจัดประเภทสิว่าถ้าเป็นไฟแนนซ์นะคุณต้องมีหนี้สินตั้งขึ้นแต่ถ้า operating ไม่ต้องมีหนี้สินตั้งขึ้นและแน่นอนครับส่วนใหญ่เขาต้องพยายามทำไมครับพยายามบิดพลิ้วเนาะแล้วก็พยายามใช้แบบเหลี่ยมต่างๆเพื่อให้มันกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น operating list ให้ได้เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องมีหนี้สินเนาะซึ่งก็โอเคเขาว่าเขาให้ทำนี้ได้เพราะว่าอะไรครับอย่างที่บอกเนื่องจาก NP เนี่ยผลกระทบในวงกว้างเนี่ยมันน้อยกว่าเนาะชื่อก็บอกอยู่ว่าไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะเขาก็เลยยอมให้ว่าโอเคมันก็operating list ก็ได้ถึงแม้ว่าหนี้สินจะไม่ได้สะท้อนได้แม่นยำเท่ากับตัวแบบนี้ก็ตามแต่นะครับโอเคเนาะแล้วก็เมื่อกี้มูลเสียเวลากับ exemption to the rule ไม่กี่รอบนะครับถ้าเป็น employee benefit เนี่ยที่เพิ่งเรียงเลยเนี่ยกับอาจารย์วสันต์ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในคลิปต่อไปด้วยนะครับตรงเนี้ยมันจะมีต่างในเรื่องของการประมาณการหนี้สินระยะยาวถ้าจำกันได้ในกลาง2ก็บอกครับว่าประมาณการหนี้สินเนี่ยถ้าเป็นระยะสั้นเนาะก็คือตามปกติแต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยต้องมีการคิดลดคือคิดลดเป็น present value แต่ถ้าเป็นแบบอะไรครับแบบ ente เนี่ยไม่ต้องคิดลดก็ได้ให้คุณใช้วิธีประมาณการที่ดีที่สุดเนาะส่วนอีกอันครับคือ defer tax คือภาษีเงินได้รอแต่บัญชีซึ่งเดี๋ยวเราก็ได้เรียนกันเนาะในคลิปหน้าตรงนี้ครับ
มันต่างนี่ตรงที่ว่าวิธีการทำบัญชีเนี่ยถ้าเป็นชุดใหญ่เขาใช้วิธี defer tax ก็คือให้อะไรครับให้รับรู้ผลต่างระหว่างทางบัญชีและภาษีเป็นตัวเขาเรียกว่า DTA DTL ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดกันแน่ในคลิปหน้านะครับที่เป็นของพาร์ทของอาจารย์วรศักดิ์นะครับ DTA DTL แต่ถ้าเกิดว่าเป็น tax payable เนี่ยถ้าเป็นชุดเล็กเขาบอกให้รับรู้ได้ tax payable ก็คือรับรู้ทำไมครับพอปรับปรุงกำไรทางบัญชีทางภาษีปุ๊บเนี่ยแล้วปรากฏเฮ้ยเรามีภาษีต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นทำไมครับก็รับรู้ตรงนั้นเป็นภาษีเงินได้จ่ายและภาษีเงินได้ครั้งจ่ายซึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวว่าในคลิปหน้าแต่ถามว่าคุณทำวิธีนี้ได้ไหมก็แล้วแต่สุดท้ายถ้าคุณอยากทำก็ทำอันนี้เหมือนกันถ้าคุณอยากทำจริงก็ไม่ว่าอะไรก็ทำก็ได้นะครับที่นี่อย่างที่บอกแล้วว่าสังเกตไหมว่าชุดเล็กอ่ะกิจการที่เขาใช้ NPay ครับต้องบอกงี้กิจการที่เขาไม่ได้เข้าเงื่อนไขของเป้เนี่ยเขาสามารถทำแบบเป้ได้ไหมได้นะครับคือทำเกินไม่มีใครว่าเนาะเพราะงั้นแปลว่าจริงๆแล้วกิจการที่เขาไม่ได้เข้าเงื่อนไขของเป้เนี่ยเขาจะทำแบบเป้ก็ได้นะครับไม่มีใครว่าอะไรถ้าเขาทำได้เนาะหรือเขาทำแบบเอ็นเป้ได้ไหมก็ได้เลยเพราะเอ็นเป้เนี่ยเกิดมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเลยถูกไหมเกิดมาเพื่อเขาโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งทำให้มันวุ่นวายหรืออีกอย่างหนึ่งครับเขาจะทำเอ็นเป้ที่ใช้มาตรฐานของตัว12และ19ซึ่ง12เนี่ย TAS 12เนี่ยหมายถึงเรื่องอะไรครับ12คือเรื่อง defer tax ถูกไหมและ19คือเรื่องของอะไรครับ TS เบอร์19คือเรื่องของผลประโยชน์พนักงานเดี๋ยวคลิปหน้าเราพูดถึงเรื่องตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะตัว2นี้มันเป็นเรื่องที่มันยังไม่บรรจุในชุดเล็กเนาะทีนี้ถามว่าแล้วกิจการที่เขาไม่เข้าเงื่อนไขเป้ครับแล้วเขาจะทำเป้เพื่ออะไรเนาะก็ตอบอย่างนี้ก็ได้ครับบางครั้งเนี่ยอาจจะอยู่ในเป็นกิจการลูกของกิจการใหญ่เช่นปตทเนี้ยเขาอาจจะมีกิจการลูกหลายกิจการนะครับอย่างเงี้ยเขาอาจจะบังคับให้คุณนะขอร้องนะว่าใช้เป้ให้เหมือนกันหมดเพราะอะไรครับเวลาเราเข้ามาทำงบรวมเนี่ยมันจะง่ายขึ้นประมาณนั้นเองเนาะอย่างที่บอกแล้วส่วนพวกนี้อะไรครับพวกที่ว่าอะไรนะ prefer cost มากกว่า fair value เนี่ยก็อย่างที่บอกอะจะจำ fair ก็ไม่มีใครว่าอะไรถ้าคุณทำได้เนาะคือบางคนเขาอยากทำเพราะอะไรครับบางทีทำแล้วมันมีกำไรเกิดขึ้นเนาะก็เลยอยากทำแค่นั้นเองเดี๋ยวคนได้ยินไม่ชัดอยากเนาะไม่ใช่อยากเดี๋ยวคนก็บางคนเขาอยากทำ fair value ก็ไม่ว่าอะไรแล้วแต่เขานะครับทีนี้อีกเรื่องครับอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องที่ว่าแต่ก็คือให้พอรู้เบื้องต้นนะคือเรื่อง NFP คือเป็น not for profit organization คือเป็นธุรกิจที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับซึ่งนี้ก็อาจจะเป็นพวกอะไรครับพวกมูลนิธิสมาคมต่างๆนั่นแหละซึ่งทีนี้ครับเขาจะมีเรื่องวิธีการทำบัญชีที่มันแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปเพราะธุรกิจทั่วไปครับเป้าหมายสูงสุดคืออะไรครับเป้าหมายสูงสุดก็คือการ maximize profit ถูกไหมเขาต้องคาดหวังเรื่องของ return on investment พวกนี้แต่ถ้าเป็นธุรกิจพวกนี้ครับ NFP เนี่ยเขาจะก็คือพวกนี้ทำเพื่อสังคมถูกไหมนะครับเขาก็จะไม่ได้ maximize ตรงนี้พวกนี้คือเขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่อง profit หรือเรื่อง return ต่างๆนะครับแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องมีการบัญชีแล้วก็การอะไรครับการรายงานที่มันเหมาะสมเพื่ออะไรครับเพื่อมันคอนโทรลได้ว่าเฮ้ยเขาเป็น NFP จริงๆเนอะหมายถึงว่าเวลาเขาได้งบมาครับแล้วเขาใช้ตามที่วัตถุประสงค์กำหนดมาจริงๆไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยได้งบมาแล้วก็ไปทำไมครับก็ไปเที่ยวเล่นอะไรที่มันแบบไม่ใช่เนาะที่มันแบบไม่ตรงตามวัตถุประสงค์อย่างเงี้ยครับก็เลยต้องมีหน่วยงานที่ดูแลเช่นกันเนาะทีนี้ว่า NFP หลักๆเลยเนี่ยเราพูดเรื่อง Fund Accounting Fund Accounting คือการบัญชีกองทุนเนาะคือการแบ่งกองทุนต่างๆตามวัตถุประสงค์การใช้งานซึ่งตรงนี้ถือเป็น internal control อย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะ control ได้แล้วก็สามารถที่จะเปรียบเทียบระหว่าง actual budget ความหมายคืออะไรตรงนี้มันไม่เชิงเปรียบเทียบผลกำไรอย่างที่บอกแล้วแต่มันเป็นการเปรียบเทียบว่าคุณได้ใช้ตัว actual ไปเนี่ยตามที่บัดเจ็ตวางไว้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งอย่าง current เนี่ยมันจะแบ่งได้ฟันหลายอาจจะมี3กลุ่มใหญ่ๆเนาะ current fund เนี่ยอาจจะมีตัวที่เป็นอะไรครับเป็นแบบ general แล้วก็ตัวที่เป็นอะไรครับตัวที่เป็น specific ซึ่งเนี้ยถ้าเป็น general เนี่ยแปลว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรแต่ถ้าเป็น specific โอเคจะมีเงื่อนไขชั่วคราวเขาเรียกเป็นเงื่อนไขชั่วคราวเนาะ endowment ก็คือเป็นอันนี้จะเป็นตัวที่ทำไมครับเป็นตัวที่อันเนี้ยเขาจะให้ใช้เฉพาะดอกผลเท่านั้นไม่ให้ใช้เงินต้น
เนาะแล้วสุดท้ายคือ fixed asset คือเป็นกองทุนที่เกี่ยวข้องในการจัดหาสินทรัพย์ถาวรมาเลย ซึ่งตรงนี้ครับเวลาเขาบันทึกบัญชีเนี่ยตอนนี้เป็นข้อแตกต่างแล้วเพราะว่าโดยหลักถ้าจำมาได้ครับสินทรัพย์ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันต่างตรงที่ว่าอะไรครับถ้าเป็นสินทรัพย์เนี่ยมันจะทำไมครับใช้ประโยชน์ต่อไปได้เนาะแต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายมันใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาเขาบันทึกบัญชีเขาอาจจะบันทึกเป็น expense เลยก็ได้เช่นเวลาเขาได้เครื่องใช้มาเงี้ยเขาต้อง expense ไปเลยก็ได้นะครับเพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องรายได้รายจ่ายเท่าไหร่เขาพุ่งตรงนะครับทีนี้ว่าอีกจุดหนึ่งครับคือเรื่องของตัว contribution เวลามีคนมาบริจาคเนี่ยทำยังไงเช่นเราบอกว่าบริจาคเป็นยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นบริจาคเป็นแรงงานเลยครับมันจะเป็นแบบนี้สมมติเราบอกว่าถ้าเขาไปทำบัญชีให้เราฟรีๆเนี่ยสมมติเนาะโดยที่ทำไมครับปกติแล้วเนี่ย fair value เนี่ยมันคือ 5,000 บาทค่าทำบัญชีแต่เขาทำให้เราฟรีเลยอย่างเงี้ยเราก็บันทึกบัญชีแบบนี้ครับก็คือ debit expense และเครดิตตัว revenue ที่เป็นรายได้บริจาคอย่างนี้ไปเลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้ครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของการ report ก่อนที่จะ report ต้องเข้าใจก่อนว่าสมการบัญชีเนาะมันคือ A เท่ากับ L บวก E ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นของอันเนี้ยเขาจะนิยมเรียก E ว่าเป็น net asset ซึ่งจริงมันก็เหมือนที่เราเรียกกันแหละถูกไหมแต่เขาจะไม่เรียก equity ที่ไม่เรียกว่าอะไรครับเพราะมันไม่มี equity interest คือมันไม่มีการมาแบ่งกำไรเลยถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยเขาจะเรียกเป็น net asset ซึ่ง net asset เนี่ยครับยอดเนี่ยมันก็เท่ากับอะไรครับก็เท่ากับตัว balance คือยอดของกองทุนนั่นแหละครับยอดของตัว fund balance และเวลาเขารีพอร์ตครับเขาเลือกได้2แบบหลักเขาอาจจะทำเป็นงบการเงินเดียวและแยกตามกองทุนก็ได้เช่นมีแสดง A เนาะแสดง L แสดง NA ก็คือ A คือ asset เนาะ L คือ liability แล้วก็ NA คือตัว net asset แล้วก็ไปแยกอีกทีนึงว่าเฮ้ยกองทุนหลายอันเช่นอะไรครับเช่น general มีเท่าไหร่นะครับตัวอะไรนะมีอะไรอีกบ้างเช่นตัว specific มียอดเท่าไหร่ซึ่งพวกยอดพวกนี้ครับมันจะเป็นยอดของ net asset เนาะเป็น net asset หรือจะแยกเป็นงบไปเลยก็ได้เช่นทำไมครับแยกไปเลยว่าเฮ้ย general มี asset เท่าไหร่มี liability เท่าไหร่มี net asset เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบแรกมันจะไปแยกที่ตัว net asset เนาะแต่ตัว A กับ L เขารวมมาเป็นงบเดียวโอเคนะครับอันนี้ไปดูเพิ่มเติมได้เนาะไปลองตัวอย่างได้ว่าวิธีรีพอร์ตมันมี2แบบก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะครับก็คือแล้วแต่เราว่าจะรีพอร์ตแบบไหนเนาะแต่ให้ฝากงี้ว่า NFT เนี่ยเห็นไหมพูดแป๊บเดียวพูดไม่กี่นาทีก็คือ NFT เนี่ยมันเป็นกิจการที่อย่างที่บอกแล้วไม่แสวงหากำไรถูกไหมครับแล้วเขาไม่ได้สนใจว่าเอ้ยคุณจะต้องมี return เท่าไหร่หรือว่ามี cash flow เท่าไหร่ขนาดนั้นแต่เขามีการทำบัญชีขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันถูกต้องให้มันสามารถที่จะประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของตัวอะไรครับของตัวกองทุนได้เนาะแล้วกองทุนที่อย่างที่บอกที่การแบ่งกองทุนเนี้ยมันก็ถือเป็น internal control ที่บอกแล้วเพื่อให้เรารู้ให้มันใช้ไปตามนั้นจริงๆนะไม่ใช่ใช้แบบมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากไว้นี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบนิดเดียวที่ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับลองศึกษาเพิ่มเติมได้แต่ว่าเราแบ่งให้งี้ว่าตัวคีย์เวิร์ดจริงๆมันมีประมาณนี้ของ NFT นะครับเอาล่ะเราก็คาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะของคลิปทบทวนสอบไฟนอลเนาะพาร์ทหนึ่งของบัญชีขั้นสูง2นะครับซึ่งตัวเนี้ยหน้านี้เนาะมาที่หน้านี้ทีนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ preview and your อะไรครับ your key take away เนาะคือเราจะตั้งอะไรทำไมครับเราจะมาโน้ตแล้วว่าเอ้ยสรุปแล้วเนี่ยจากคลิปเนี้ยที่ฟังไอ้เจ้าเจบ่นมาเท่าไหร่ครับประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยเนาะสรุปแล้วอะเราได้อะไรกลับไปบ้างเนาะได้แต่ exemption to the rule นะครับได้ exemption to the rule กลับไปอย่างเดียวเนาะอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับอย่างไม่ได้เลยตรงเนี้ย exemption to the rule ทีนี้มาดูครับโอเคมาดูโอเคเนาะทีนี้คิดเรียกกับเวเนาะบทที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรครับที่เราพูดในคลิปเนี้ยคือเรื่องเราพูดได้ตาม construction และ real estate ซึ่งอันเนี้ยยังจำได้ไหมครับ 5 step model ว่าPO เป็นยังไง transaction price เป็นยังไงแล้วมันมีปัจจัยที่ทำให้ transaction price เปลี่ยนมีไหมครับ
หลักๆเราจะเน้นที่อะไรครับเน้นที่ตัว variable consideration และ consideration payable เนาะแล้วก็อะไรครับถ้ามันมีมากกว่า1 PO เนาะมันต้องมีการ allocate แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกแล้ว construction ที่เราโชว์ให้ดูมันมักจะเป็นทำไมครับ PO เดียวไปเลยพอ PO เดียวปุ๊บมันก็เลยไม่ต้องมีการ allocate แล้วและสุดท้ายคือเรื่องอะไรครับจังหวะการรับรู้ได้เนี่ยแบบ overtime หรือ point in time เนี่ยถ้าเราเข้า3เงื่อนไขที่บอกแล้วครับเช่นพวกอะไรครับลูกค้าได้ประโยชน์ทันทีลูกค้าทยอยได้ประโยชน์หรือมันเป็นแบบ no alternative use เนี่ยแบบนี้จะเข้า overtime ก็แปลว่าทำไมครับก็แปลว่าเราทยอยรับรู้ได้ตาม progress ถูกไหมซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัว construction แต่ถ้า point in time คือทำไมครับเป็นพวก real estate ที่มันเป็นเช่นห้องชุดอย่างเงี้ยที่มันรับรู้ณวันที่โอนเท่านั้นเองนะครับเพราะมันไม่เข้า3ข้อนี้ทีนี้ตัว construction อย่างที่บอกแล้วครับไอ้คำว่าการวัด progress เนี่ยถ้าเราสามารถวัดได้น่าเชื่อถือให้ใช้วิธี progress อาจจะวัดด้วย input หรือ output method ก็ได้แต่ในที่นี้เราโฟกัสที่ input method ก็คือ cost to cost basis ใช่ไหมครับถ้าวัดได้จะถือก็เป็น progress แต่ถ้าวัดได้ไม่น่าจะถือให้ใช้วิธี cost recovery ก็คือรับรู้ได้ไม่เกินค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นถูกไหมครับแล้วตัวต้นทุนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างที่บอกแล้ว related cost เนี่ยคือเป็นตัว product cost ในที่นี้ในบริบทเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่คือเป็นตัว incremental cost คือเป็นต้นทุนที่ทำให้ได้สัญญาณมานะครับกับอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร cost to fulfill พวก DM DOH ทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนที่เป็น period cost ไม่นำมาคิดอยู่ในตัว progress ตัวนี้นะครับทีนี้ตัวอย่างการคำนวณเนี่ยเราก็ทำไปด้วยกันแบบฉ่ำเลยเนาะไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทำไมประมาณการอย่างอันเนี้ยง่ายสุดเลยประมาณการไม่เปลี่ยน onerous ไม่มีทำไมครับก็ตรงนี้ก็คูณไปเลยตามสูตรที่บอกแล้วเพราะสูตรคืออะไรครับสูตรตรงนี้คืออะไรนี่เนาะคอสสะสมทั้งหมดถูกไหมครับแล้วก็หารด้วยตัวต้นทุนที่เข้าเกิดขึ้นทั้งหมดณปัจจุบันนี้ใช้วิธีนี้เนาะ cumulative revenue อย่างปีแรกมันเป็นปีแรกเนาะก็เลยไม่มีตัวลบปีต่อมาก็แค่ไหมครับแค่มาลบตัวที่รู้ไปแล้วแค่นั้นเองตัวนี้นะครับส่วนปีสุดท้ายก็ทำไมครับเราว่ามันใช้วิธีนี้ก็ได้คือเอา contract price ตั้งเนาะแล้วก็ลบด้วยตัวรายได้ที่รู้ไปแล้วแค่นั้นเลยก็จะได้นะครับอย่างอันนี้อย่างที่บอกง่ายสุดคือประมาณการไม่เปลี่ยน onerous ไม่มีอันนี้ประมาณการเปลี่ยนแต่ onerous ไม่มีแต่ตัวนี้ครับมันจะเกิดอะไรครับข้อนี้เป็นตัวอย่างที่เกิด interim loss เนาะคือขาดทุนระหว่างงวดแต่มันไม่ได้เป็น onerous contract เพราะมันไม่ใช่ overall loss นะครับแต่ที่บอกแล้วครับมันจะยากขึ้นมากรณีที่มันมี onerous เนี่ยมันจะยากขึ้นแล้วตรงที่ว่าไอตัว cost เนี่ยมันจะไม่เป็นตามจริงเพราะว่ามันต้องมีการปรับนะครับอย่างอันเนี้ยให้รับรู้ขาดทุนทันทีถูกไหมอย่างที่บอกแล้วก็รับรู้ตรงนี้เพิ่มไปแล้วตรงงวดต่อมาเนี่ยคอสมันจะลดลงเพราะอะไรครับเพราะมันถือว่าเรารับรู้ขาดทุนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่นี่เป็นกรณีที่ประมาณการเปลี่ยนแต่ทำไมครับประมาณการเปลี่ยนและมี onerous แต่เนี้ยประมาณการไม่เปลี่ยนและมี onerous นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วลองทำดูเนาะเดี๋ยวเราแปะเฉลยไว้นะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเป็นแบบวิธี cost recovery คืออะไรครับเป็นวิธีที่เราไม่สามารถวัด progress ได้น่าเชื่อถือก็แปลว่าให้รับรู้รายได้ไม่เกินต้นทุนนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีกำไรขาดทุนเกิดขึ้นเลยจนกว่าจะสิ้นสุดสัญญาถูกไหมครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามี onerous ขึ้นมาครับก็เหมือนเดิมครับให้รับรู้ตัวเนี้ยทำไมครับรับรู้ขาดทุนไปด้วยเนาะโดยที่ทำไมครับรับรู้แต่ตอนที่มันเกิดนั่นแหละก็เหมือนกันแต่จุดต่างคืออะไรครับจุดต่างคือเวลาเรากลับรายการหรือว่าเราล้างตัว provision ทิ้งเนี่ยให้รับรู้ตอนทำไมให้ขอไปครับให้ตัดรายการตอนที่มันสิ้นสุดแล้วเท่านั้นถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เนี่ยแบบแรกเราทยอยตัดทิ้งถูกไหม provision แต่แบบนี้เราทำไมครับตัดทิ้งตอนท้ายทีเดียวเนาะแล้วตัวนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนการบันทึกบัญชีที่บอกแล้วครับขั้นตอนมันอาจจะมีทำไมครับ4ขั้นตอนหลักถูกไหมรับเงินมาล่วงหน้าแล้วมี progress เกิดขึ้นแล้วบิลลูกค้าแล้วก็เก็บเงินก็เลยตรงนี้แค่ฝากไว้เรื่องของอะไรครับเรื่องของตัว CACL ว่าถ้าเราบิลลูกค้าน้อยกว่าที่เรามีสิทธิ์เรียกบิลอันนี้เราจะมี CA ถูกไหมแต่ถ้าเราบิลลูกค้ามากกว่าที่เรามีสิทธิ์จะเรียกบิลมันจะเป็น CL แต่อย่างตัวอย่างนี้บอกว่าครับสมมติบอกว่างวดนี้เรามี CL เกิดขึ้น 0.4 ล้านแปลว่าเราบิลเขาเกินไปถูกไหมแต่พองวดหน้าเราบิลเขาน้อยกว่าที่เราจะมีสิทธิ์เรียก 1.4 ล้านแปลว่าเน็ตกันแล้วเรามี CA เท่าไหร่1 ล้านหรือจะให้ทีเขาก็ได้ครับเพื่อประกอบความเข้าใจเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยโดยหลักเนาะทีเขาจะช่วยเราได้อย่างนี้ตั้งขึ้นมาตอนแรก1.6 ล้านใช่ไหมครับปรากฏเราเรียกเขาเท่าไหร่เราเรียกเขา2 ล้าน
แปลว่ายอดคงเหลือเนี่ยมันต้องเหลือเท่าไหร่ยอดยกไปเนี่ยต้องเหลือ 0.4 ล้านถูกไหมครับก็เป็นยอดอยู่ด้าน CL ไปแล้วพองวดหน้าครับพองวดหน้าเนาะก็เลยมียอดยกมาด้านเครดิตงวดหน้าเนี่ยเรามีสิทธิ์เรียกเขาเท่าไหร่ครับสมมุติเราบอกว่ามีสิทธิ์เรียกเขา 2.4 ล้านแต่เลขจริงแค่อะไรเองเลขจริงแค่1 ล้านแปลว่าเรามียอดยกไปอยู่ด้านเลยครับอยู่ด้านนี้เนาะเท่าไหร่1 ล้านก็แปลว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยณงวดที่2เนี่ยเรามียอด CA อยู่เท่าไหร่1 ล้านแค่นั้นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวอะไรครับ Real Estate เราบอกแล้วหลักการคล้ายๆเดิมคล้ายๆกับ Construction ต่างตรงที่ว่าอะไรครับตรงนี้โดยมากเขามักจะเป็น point in time และตรงนี้ฝากไว้เหมือนเดิมเรื่องของต้นทุนว่าต้นทุนอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เป็น expense ไปส่วนต้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ค่อยแคปมาเป็นตัวสินทรัพย์แล้วตัวนี้ให้เรามองนี้ครับให้เรามองว่าเขาก็เหมือนเป็นกิจการซื้อขายหรือผลิตนั่นแหละประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันนะครับตรงนี้เนาะแล้วอะไรครับถ้าเกิดว่าเขามีตัวปัจจัยที่มันทำให้ transaction price เปลี่ยนเนี่ยแล้วมันมี PO มากกว่า1 PO เนี่ยอย่าลืม allocate ด้วยเหมือนเช่นอันนี้แล้วสังเกตไหมครับ PO เนี่ยรับรู้ point in time ถูกไหมแต่ PO นี้ทำไมครับรับรู้ over time เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะบางทีหลายแต่ PO เนี่ยมันเขามีเนเจอร์ไม่เหมือนกันไม่ได้แปลว่าสัญญาณนี้ทุก PO ต้องรับรู้เหมือนกันหมดจริงไหมครับอันนี้รู้เป็นอะไรครับ point อันนี้เป็น over time เนาะและทำไมครับเรื่องของกับที่หน้านี้เนาะอันนี้ก็พูดไปหมดแล้วเนาะเรื่องของอะไรครับ เรื่องของตัว NP วัตถุประสงค์คืออะไรครับหลักๆเลยเขาจะทำให้เราลดต้นทุนในการจัดทำบัญชีอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดเลยแต่มันยังคงน่าเชื่อถืออยู่แล้วก็สามารถที่จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจได้อยู่ซึ่งก็ยังถือว่าเขาเรียกว่าไงครับเป็นไปตามที่อย่างของการบัญชีที่เราคาดหวังนั่นแหละและเขาต้องการที่จะลดการใช้ fair value ลดการเปิดเผยข้อมูลหมายเหตุต่างๆเนาะสำหรับ NP แล้วกิจการที่ใช้ครับต้องอย่างนี้บอกแล้วต้องไปดูก่อนว่าเขาเข้าอยู่ในกลุ่มอะไรครับกลุ่มผู้มีหน้าที่ทำบัญชีตามพรบการบัญชีปี43ไหมเนาะถ้าเขาเข้าเนี่ยโอเคค่อยมาพิจารณาต่อว่าเป็นเป้หรือเอ็นเป้แต่ถ้าเขาไม่เข้าเนี่ยก็ให้ไปจัดทำตามหน่วยงานอื่นที่กำหนดขึ้นเช่นจุฬาเงี้ยไม่เข้านะครับและอย่างพวกนี้ครับถ้ากิจการเราอยู่ในกลุ่มนี้เนาะให้ใช้เป้ถามว่าเป้จะมาใช้มาตรฐานเอ็นเป้ได้ไหมไม่ได้นะครับแต่เอ็นเป้ขอใช้เป้ได้ไหมได้ก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าทำเกินได้ถูกไหมแต่ทำขาดไม่ได้ทำพอดีได้ไหมพอดีก็ได้นะครับทำพอดีคือเอ็นเป้ก็ทำเอ็นเป้เป้ก็ทำเป้ไปแต่เป้จะมาทำเอ็นเป้ได้ไหมไม่ได้นะครับขอก็ไม่ให้เนาะแล้วเอ็นเป้ครับงบการเงินเนาะงบกระแสเงินสดออปชั่นอลเนาะโอซีไอก็ออปชั่นอลเหมือนกันแล้วงบกำไรทุนเนี่ยแบบนี้ก็พออย่างเดียวไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วตัวประเด็นอย่างที่พูดไปแล้วนะอย่างที่บอกแล้วหลักๆเลยอย่างที่บอกแล้วเขาจะ prefer วิธี cost มากกว่าเรามองว่าตัวที่สำคัญที่สุดเนาะของ NP คืออันนี้มากกว่าตัวอื่นก็คล้ายๆกับเป้ไม่ได้ต่างกันมากอย่างที่บอกแล้วครับไม่มีทางยากขึ้นมีแต่ง่ายลงเนาะมีแต่เหมือนเดิมหรือง่ายลงไม่มีทางยากขึ้นแล้วก็ต่างที่ชื่อนั่นแหละที่อะไรครับพวกเนี้ยเปลี่ยนชื่อค่าเผื่อด้วยค่าเป็นอะไรค่าเผื่อมูลค่าลดลงอันนี้ค่าเผื่อนี่จะ0อะไรวันนี้แค่นั้นเองนะครับและ NFP ก็อย่างที่บอกแล้วเนาะเป็นพวกมูลนิธิสมาคมเนี้ยที่เขาไม่ได้มีเพื่อ maximize profit หรือว่า return on investment เขาแค่เพื่ออย่างไรครับช่วยเหลือสังคมเนาะทีนี้ว่ามันก็ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าการบัญชีที่มันเหมาะสมเพื่อสามารถดูได้เขาใช้งบเนี่ยตามที่เขาได้กองทุนมาจริงๆเนาะกองทุนมีกี่ประเภทเลยว่าเราก็ให้ดูตัวอย่างแบบนี้นะครับแล้วหลักการบัญชีที่มันแตกต่างเนี่ยเช่นเวลาคนบริจาคให้บัญชีแบบนี้เขาจะนิยมเรียกว่า net asset ไม่นิยมเรียกเป็น equity เพราะมันไม่มี equity interest เรื่องงบการเงินเนี่ยแสดงแบบเดียวก็ได้แบบแยกตามงบก็ได้นะครับโอเคเนาะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับคร่าวๆของการทบทวนก่อนสอบไฟนอลพาร์ท 1นะครับเดี๋ยวจะมีพาร์ท 2ต่อไปแล้วซึ่งเดี๋ยวจะตามมาในหลังจากนี้ไม่นานมากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับรวมถึงเพื่อนๆน้องๆเทอมต่อไปนะครับแล้วก็ทุกท่านที่สนใจวิชาการบัญชีขั้นสูง2ของจุฬานะครับหรือว่าเรื่องเนื้อหาต่างๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวกเลยครับการรับได้สัญญาก่อสร้างการขายอสังหาริมทรัพย์เรื่องของ NPA แล้วก็เรื่อง NFP นะครับก็หวังจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยนะครับหรือว่ามีตรงไหนที่เราผิดพลาดนะก็สามารถที่จะ
คอมเมนต์ติชมมาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ